ปลาหายากจากทะเลลึก30,000 ฟุตที่เห็ดบนยอดเขาสูงและออกดอกปีละ2 ต้นจะพิสดารไปไหนครับสุกี้อร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มแค่เห็นพันแท้ก็มั่นใจได้ว่าอร่อยเหาะน้ำจิ้มสุกี้อันดับ1ของไทยน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นโอ้ยคิดว่าแฟนโทรหาช็อตฟิลมากเบอร์ประกันสวีทกับแฟนอุ๊ยใครโทรมากวนเนี่ยไปป้อมอยู่เซ็งยิบหายประกันโทรมาให้กูดีไม่โทรขายไม่โทรกวนซื้อเองได้เลยทั้งประกันรถประกันเดินทางประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพคัดมาให้แล้วให้กูดีโบรกเกอร์ประกันออนไลน์ที่เข้าใจคุณไม่โทรขายซื้อเองได้24 ชั่วโมงผ่อน 0% สูงสุด10 เดือนที่ heygoody.com Hey Goodyใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปรTotal Luxury เขาจะเหมือนใส่ใจ personalize ของแขกแต่ละคนมากกว่าเราแคชได้ว่าพี่เป็นใครมาเรารู้ว่า preference ของพี่แบบพี่ไม่ชอบกินอันนี้สมมติว่าพี่มากับแฟนจะรู้แล้วว่ามีผู้หญิง1 คนผู้ชาย1 คนไซส์สลิปเปอร์อย่างเงี้ยไปถึงไซส์สลิปเปอร์เลยแล้วก็จะเซตอัพ1 คู่เป็นไซส์ของผู้ชาย1 คู่เป็นไซส์ของผู้หญิงคือมันจะ deep in detail มากกว่าราคาห้องพักห้อง standard 11,100 plus ค่ะแพงที่สุด 200,000 ถึง 300,000 ค่ะเป็น president suite คืนละ 200,000 นะทำยังไงให้มันคุ้มได้ฮะผมเปิดน้ำทิ้งเปิดไฟทิ้งได้ยังไงไม่คุ้มนะยังไงก็ไม่คุ้มใต้โต๊ะทำงานทุกคืนวันจันทร์ 2-4 ทุ่มที่นี่ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวร่วมเทิร์นโปรโดย Match คนที่ใช่ Match งานที่ชอบด้วย AI จาก Jobs DB by Seek EFM ช็อตนิวส์เน็ตไอดอลสาวเผยไม่เคยใช้ครีมนวดผมหลังสระเลยใช้แต่ในห้องน้ำเท่านั้น EFM ช็อตนิวส์ร่วมอารมณ์ดีโดยเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว เคยคิดมันว่าชีวิตของฉันขาดอะไรอยู่ไปในแต่ละวันรู้สึกไร้จุดหมายมีเพียงแค่ความเหงาจนเราได้พบกันมันเธอคือคนที่ฉันเฝ้ารอมาแสนนานเป็นส่วนสำคัญที่ใจนั้นคอยตามหาที่วันนี้สมบูรณ์กว่าทุกวันที่เคยเป็นอยู่จากคืนวันธรรมดากลายเป็นพิเศษขึ้นมาจากท้องฟ้าที่อ้างว้างมองไปกลับมีแสงดาวจากชีวิตที่ลำพังถูกโอบล้อมด้วยความหวังทุกนาทีในวันนี้พวกเธอนั้นเข้ามาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปเติมช่องว่างที่มีอยู่ในใจเธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหนแค่เพียงเธอเข้ามาช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfectทุกวินาทีเดินเร็วขึ้นทันใดเพิ่ไปแค่แป๊บเดียววันก็ผ่านไปแค่มีเราข้างกันแค่มีเธอข้างฉันจากคืนวันธรรมดากลาย
เป็นพิเศษขึ้นมาจากท้องฟ้าที่อ้างว้างมองไปกลับมีแสงดาวจากชีวิตที่ลำพังถูกโอบล้อมด้วยความหวังทุกนาทีในวันนี้ขอเธอนั้นเข้ามาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปเติมช่องว่างที่มีอยู่ในใจเธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหนแค่เพียงเธอเข้ามาช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfectแค่มีเธอในวันนี้เท่านั้นพอเพราะเธอนั้นเข้ามาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปเติมช่องว่างที่มีอยู่ในใจเธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหนแค่เพียงเธอเข้ามาช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfect เธอทำให้ในวันนี้ perfect EFM Fandom Live สวัสดีผู้ฟังด้วยนะคะวันพฤหัสที่สุดแสนจะเปียกปอนอยู่ดีๆฝนก็ตกมาเฉยเทดีกว่าแต่ว่าก็ดีนะจะได้ล้างฝุ่นไปบ้างอะไรบ้างใช่เพราะวันนี้2วันมานี้ก็คือ PM 2.5 ในกรุงเทพก็แดงแจ๋เลยถูกต้องนะคะวันนี้อยู่กับดาวแนมเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้อนรับ Force Book นั่นเองค่ะซึ่งปีที่แล้วคู่นี้เขาเคยมาแล้วแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่มี EFM Fandom Award ก็เลยแบบกลับมาอีกครั้งนึงครั้งที่แล้วเนี่ยก็ฟอร์สมาในลุคแบบแดดดี้นะเป็นเสื้อโปโลสีน้ำตาลใส่แว่นแล้วก็มีดาเมจบางอย่างที่อยากให้เธอได้สัมผัสส่วนฉันยังไม่เคยได้เจอน้องในรายการนี้ส่วนน้องบุ๊กเขาจะมีความนุบนิบความอะไรของเขาน่ารักของเขาบุ๊กก็พูดเก่งน่ารักแล้วก็ไนซ์ทั้งคู่จริงเดี๋ยวเราจะได้มาเจอแล้วก็มาพูดคุยกันแน่นอนนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยแฮชแท็กที่ฝากทุกคนคุยกันก็คือ Forcebook X Fandom Live นั่นเองนะคะใช่แล้วก็คืนวันนี้มันจะเป็นวันก่อนลอยกระทงพรุ่งนี้ใช่ป่ะแฟนๆเขาก็ส่งของมาจัดสตูดิโอข้างหน้าของเราให้เป็นธีมวันลอยกระทงแล้วก็มีกระทงให้ Forcebook ประดิษฐ์ทำด้วยกันด้วยเดี๋ยวรอดูเลยได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมค่ะเราได้สร้างเป็นเหมือนเป็น thread ไว้ในเป็นโพสต์ไว้ใน EFM Station ที่เป็น X เนาะก็สามารถเข้าไปกด repost ได้ถ้าชอบชื่อไหนนะคะใช่แล้วมีเวลาถึง 20:50 เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปแต่ละชื่อนะคะจะมีทั้งหมด5ชื่อที่เราคัดมานั่นเองใช่แล้วนะคะชื่อแรกเราแบ่งกันไหมคะได้สิเพื่อนเพราะว่าดูแล้วเนี่ยก็คือทีมงานน่าจะใช้ฟอนต์เล็กกว่าปกติด้วยซ้ำใช่แต่ก็มาโอ้โหกี่บรรทัดเนี่ย1หน้ากระดาษเต็มๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันกับเธอเรา2คนจะช่วยกันอ่านด้วยใช่แล้วเพราะว่าหนักอยู่เหมือนกันมาเริ่มที่ชื่อแรกที่เข้ารอบมาดีกว่านะคะชื่อแรกสำหรับ Force Book คือชื่อรางวัล A Better Half มากกว่าครึ่งชีวิตฉันคือเธอหูฉันดับฉันขอโทษนะฉันก็ลืมใส่หูฉันหูดับโอเคมาแล้วไม่มีใครสมบูรณ์โอเคขอใหม่อีกรอบได้ดิ1 2 3รางวัล A Better Half มากกว่าครึ่งชีวิตฉันคือเธอโอ้ยเพราะว่า Force Book เนี่ยเขารู้จักกันมาเกินครึ่งชีวิตของกันและกันแล้วค่ะคุณพี่Force Book เขารู้จักกันตั้งแต่4 ขวบนะคะถ้านับปีนี้ก็24 ปีพอดีเหมือนเขาเรียนอนุบาลเดียวกันใช่ไหมเจอกันครั้งแรกที่โรงเรียนเพราะว่าต้องนั่งรถตู้กลับบ้านคันเดียวกันตอนอนุบาล2เนื่องจากว่าบ้านใกล้กันห่างกันไม่กี่ซอยเองแล้ว Force ก็มักจะพูดเสมอว่าตอนเด็กๆบุ๊กน่ารักมากๆคือเป็นเด็กผิวขาวตาโตแล้วก็มีแก้มเหมือนโมจิ
ส่วนบุ๊กก็จะบอกว่าฟอสเป็นเด็กซ่าๆโซนๆก็เลยยังไม่ได้สนิทกันมากนะคะคราวนี้พอจบอนุบาลก็ไปเข้าประถมแล้วก็มัธยมที่เดียวกันอีกฟอสก็ได้เป็นหนุ่มป๊อปเหนือเดือนประจำโรงเรียนส่วนบุ๊กก็เป็นเด็กเรียนควบตำแหน่งเดือนทั้งคู่อยู่คนละกลุ่มกันแต่ว่าก็ได้คุยกันเพราะว่าฟอสมาขอให้บุ๊กช่วยทำโจทย์วิทยาศาสตร์ที่ตัวเองต้องซ่อมส่งครู จนมาเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็เลยแยกย้ายกันไปและแล้วโชคชะตานะคะพาให้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับบทบาทการเป็นนักแสดงสังกัด GMMTV กับซีรีส์เรื่องแรกของทั้งคู่นั่นแหละการกลับมาเจอกันครั้งนี้ก็คือทำให้ฟอสบุ๊กได้คุยกันมากขึ้นนะเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามเหมือนหยินหยางคนนึงเป็นสีขาวอีกคนเป็นสีดำมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยจะตรงกันนะคะภาพที่ทุกคนเห็นจึงมักจะเห็นว่าทั้งคู่เถียงกันบ่อยๆแต่ฟอสบุ๊กก็พยายามปรับจูนกันมาเสมอนะคะถึงแม้ว่าฟอสจะเด็กกว่าบุ๊กแต่ฟอสจะเป็นคนที่ดูแลบุ๊กอย่างดีมาตลอดนะฟอสมักพูดเสมอว่าถ้ามีใครแกล้งบุ๊กให้บอกฟอสได้เลยฟอสจะจัดการให้ไม่อยากเห็นใครมาว่าบุ๊กทุกอย่างเกี่ยวกับบุ๊กฟอสรู้หมดบุ๊กเป็นคนขี้กังวลค่ะชอบกอดเพื่อเพิ่มกำลังใจแม้ว่าฟอสจะเป็นคนไม่ค่อยชอบสกินชิปแต่ฟอสก็จะกอดกับบุ๊กก่อนเข้าฉากหรือก่อนเริ่มแฟนมีเสมอนะเพื่อให้บุ๊กสบายใจบุ๊กเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองค่ะฟอสก็จะคอยบอกเสมอว่าบุ๊กจะทำได้ดีในทุกๆเรื่องขอแค่บุ๊กมั่นใจแล้วก็เป็นคนที่คอยสร้างความมั่นใจให้กับบุ๊กมาตลอดด้วยฟอสมักจะคอยผลักดันบุ๊กในทุกเรื่องนะคะแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆฟอสทำให้บุ๊กกล้าแสดงออกมากขึ้นส่วนบุ๊กก็เข้ามาเป็นสีสันในชีวิตให้กับฟอสเพราะว่าฟอสเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังเขาจะมีระเบียบแบบแผนในชีวิตแทบทุกๆเรื่องเลยนะคะทำให้บางครั้งก็เครียดแล้วก็ตึงเกินไปแต่บุ๊กก็จะเข้ามาเป็นเหมือนสีสันใหม่ๆให้กับฟอสบุ๊กมักจะสร้างรอยยิ้มให้ฟอสได้เสมอเป็นคนที่ช่วยทำให้ฟอสแสดงความเป็นเด็กแล้วก็อบอุ่นที่ฟอสมีออกมานะคะบุ๊กมักจะชวนฟอสทำอะไรน่ารักอย่างถ่ายติ๊กต็อกหรือว่าพาฟอสไปคาเฟ่ไปทำงานศิลปะนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่ฟอสไม่เคยได้ทำแต่เพราะมีบุ๊กฟอสเลยได้ลองทำอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าแม้ทั้งคู่จะต่างกันมากแต่ว่าความต่างที่มีเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นเหมือนอีกเสี้ยวนึงของชีวิตที่มาช่วยเติมเต็มกันและกันมากขึ้นทำให้เห็นมุมมองอื่นๆที่ตัวเองไม่เคยได้เห็นหรือสัมผัสจนตอนนี้ก็ทำงานแล้วก็จับมือกันมาเกือบ5 ปีมีซีรีส์ด้วยกันทั้งหมด4 เรื่องแล้วก็หวังว่าฟอสบุ๊กจะได้จับมือเดินไปบนเส้นทางการแสดงนี้ด้วยกันไปอีกนานๆแล้วก็อยู่จับมือกันเป็นฟอสบุ๊กแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะความแตกต่างของฟอสบุ๊กนี่แหละที่ทำให้ทุกอย่างมันดีมีฟอสบุ๊กนี่แหละดีที่สุดและนี่คือชื่อแรกเท่านั้นนะคะแล้วกันติยาก็แซวมาว่าเหมือนพี่ๆกำลังอ่านนิยายอยู่อะใช่ มันมีตั้งแต่เรื่องแบบปูมาตั้งแต่รู้จักกันตอนเด็กๆเสร็จปุ๊บมาเจอกันอีกทีได้เรียนรู้กันมากขึ้นอะไรใดๆนะคะนี่คือชื่อรางวัล A Better Half มากกว่าครึ่งชีวิตฉันคือเธออันนี้ก็สร้างเป็นชื่อละครได้เลยเหมือนเป็นชื่อซีรีส์หวานๆสักเรื่องหนึ่งซึ่งมันยากมากเลยนะกับการที่เราเจอเพื่อนคนนึงแต่อนุบาลแล้วจะวนกลับมาได้เจอกันตอนเนี่ยทำงานอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่น่ารักนะคะมากันที่ชื่อที่2ค่ะรางวัลคู่ซีกิ่งทองใบรับรองแพทย์ค่ะเนื่องจากฟอสบุ๊กเขาเป็นเพื่อนที่ต่างกันสุดๆชอบแกล้งตีกันให้เป็นมีมเยอะมากถึงแม้บางครั้งก็ตีกันจริงๆก็ตามเพราะวงเล็กมาแบบนี้นะคะส่วนใหญ่บุ๊กจะเป็นฝ่ายโดนกระทำด้วยกล้ามมันแข็งแกร่งกว่าฟอสในดอมก็เลยแซวกันว่าประกันเข้าคุณบุ๊กด้วยค่ะเบตาดีนเข้าคุณบุ๊กได้ค่ะยาดมเข้าคุณบุ๊กทีค่ะคือเอ็นดูมากๆรู้ว่าเขาเล่นๆกันแหละแต่ว่าจริงๆฟอสบุ๊กรักกันมากๆเลยนะคะบุ๊กเคยบอกว่าฟอสบุ๊กสุดกันคนละขั้วฟอสไปซ้ายบุ๊กไปขวามันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆทางขนานแต่สุดท้ายก็จะมาบรรจบกันอยู่ดีตั้งแต่รู้จักฟอสบุ๊กมาสัมผัสได้เลยว่าเขาเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันมากๆไม่ต้องหวานเหมือนใครไม่ต้องหวือหวามากมายเป็นธรรมชาติในแบบฟอสบุ๊กเป็นตัวของตัวเองต่อไปนะนี่แหละเคมีกิ่งทองใบรับรองแพทย์ที่สาววัยตามหารักนะแนบหลักฐานมาด้วยเป็นลิงก์นะคะแต่ว่าเรากดผ่านกระดาษไม่ได้ตอนนี้ HTTPS ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดน่าจะจดกันไม่ทันเหมือนกันฮะโอเคนี่คือชื่อที่2นะถ้าชอบชื่อนี้ก็ไปรีโพสนะคะนับเป็น1โหวตให้กับชื่อนี้ได้แล้วไม่น่าเชื่อนะคะชื่อที่3 4 5เหมือนมากันคนละโลกกับชื่อที่1ใช่ในเรื่องในแง่ของความยาวอยากจะให้แบ่งกันมามากเหมือนกันจริง
ชื่อที่ 3 ค่ะ รางวัล 24 ปีเพื่อนรักกันดี เพื่อนรู้ใจกันมา ด้วยความที่ Facebook นี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กนะคะ เรียนโรงเรียนเดียวกันตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมปลาย แล้วก็ไปแยกย้ายกันช่วงมหาลัยแล้วก็กลับมาเจอกันตอนทำงาน แล้วก็ได้ทำงานเป็นพาร์ทเนอร์คู่กันอีก ไม่เรียกพรหมลิขิตแล้วใครจะสะกิดให้มาเจอกันวิววิววิวคู่นี้หวานไม่มีนะจ๊ะแต่แฟนคลับชอบมากก็เป็นคู่ที่มีคาแรคเตอร์นั่นเองนะคะจำได้ว่าครั้งที่แล้วมาคือตีกันทั้งรายการอ่ะจริงหรอจริงล่าสุดที่ฉันเจอเขาไม่ตีกันนะหรอใช่อุ๊ยหรือว่าเวลาที่ผ่านพ้นอาจจะทำให้หัวใจของเธออ่อนละทวยลงไปจะรู้แค่ว่าล่าสุดที่ฉันเจอเขาฉันรู้สึกว่าฟอร์ดรู้จักบุกดีมากเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะเอาล่ะไปกันที่ชื่อที่4ค่ะรางวัลต่อปากต่อคำต่อไปนี้จะรักกันแล้วครับขอเสนอรางวัลนี้ให้แก่ความต่อปากต่อคำของฟอสและบุ๊กที่ไม่ยอมกันสุดๆมันจะต้องได้เถียงได้ทุบกันแทบทุกงานจนไม่ว่าจะทีมแม่หรือทีมแฟนเป็นห่วงกันหมดแต่ตอนนี้ฟอสบุ๊กเปลี่ยนไปแล้วรักกันแล้วนะครับแฟนคลับทุกคนเห็นป้าฉันบอกแล้วจริงๆก็ภาพจำเป็นตอนนั้นเนี่ยล่าสุดรักกันแล้วหรอล่าสุดไม่ตีหรอเจอมา2 งานติดแล้วเนี่ยไม่ตีเดี๋ยวรอดูวันนี้มารอดูกันนะคะค่ะแต่ว่าชื่อสุดท้ายยังไงนะก็บอกว่ายังตีกันอยู่นะรางวัล รักกันดีตีกันตายโกรธกันง่ายหายกันเร็วแห่งปีค่ะงงมันเกิดจากแนวคิดแนวทางในการใช้ชีวิตของทั้งคู่ค่ะเพราะว่าด้วยความเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาล2 บ้านก็อยู่ใกล้กันก็เลยทำให้สนิทกันมากจนจะชอบตีกันก็คือคอยกัดกันเป็นหมาใหญ่กับหมาเล็กเสมอก็เลยอยากมอบรางวัลนี้ให้กับพี่ฟอสและพี่บุ๊คค่ะรับไปเลยใครที่ชอบชื่อไหนนะคะก็ไปกดรีโพสต์ได้เลยซึ่งตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะน่าจะเป็นชื่อแรกที่มาเป็นอันดับ1เนาะโอ้โหยาวมากแล้วก็ไม่น่าจะมีชื่อไหนตามทันในช่วงเวลา3 นาทีสุดท้ายนี้โอเคแต่ว่าก็ยังไปเกณฑ์เพื่อนมาโหวตกันได้นะคะทุกคนค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูชื่ออื่นๆที่แฟนๆเขาเสนอกันมาบ้างนะคะมีรางวัลมากกว่าเพื่อนมากกว่าแฟนเพราะเธอคือคนในครอบครัวรางวัลคู่ชั่วฟ้าดินสลายเพราะเป็นตำนานที่รู้จักกันมานานนะเนาะรางวัลปริญญาใจบทมหาลัยวัยมหาศาลเฮ้ย เพราะว่าเขาบอกว่าแม้ตัวจริงจะโตเต็มวัยใกล้30แต่ว่าไม่ว่าจะรับบทเรื่องไหนก็ยังคงเกี่ยวข้องอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเสมอๆไม่ได้จบไม่ได้รับปริญญาสักทีจริงโอ๊ยรางวัลนี้ก็แบบเก๋ดีมีคนบอกในทวิตบอกว่าเจอ2 งานแล้วไม่ตีกันแล้วแต่จะตีกันวันนี้แหละค่ะพี่ดาวหรือเขาอาจจะไม่ตีกันแต่มาตีพิธีกรวันนี้ ก็เดี๋ยวลองดู รางวัลคู่จิ้นออร์แกนิกเพราะว่าแบบไม่ได้มีการเสิร์ฟโมเมนต์แบบนี้แล้วก็มีเพื่อนรักนักเบิ้ลคำหักพวงมาลัยขวัญใจโทมัสฟ็อกฮะหักพวงมาลัยคือหักเลยแบบคือไม่มีการสร้างอะไรเลยคือหักแบบเลี้ยวหักศอกอะไรอย่างนี้เข้าใจแล้วตายลึกมากรางวัลนักพอสแบบ PAUSE สาขาสร้างสันติภาพให้ชาวด้อมเพราะว่าเราเชื่อว่าทั้ง2 คนท่องโซเชียลแล้วก็อาจจะได้พบเจอปัญหาหรืออุปสรรคบางอย่างในการวางตัวอยู่บ้างแต่ก็ยังพยายามสร้างบรรยากาศให้กับอะไรอะเบิร์ด ไม่ทันแล้วยังพยายามสร้างบรรยากาศในกลุ่มแบบในกลุ่มม่านหมอกด้วยการเข้ามาตอบโต้กับชาวด้อมแล้วก็มอบรอยยิ้มกลับมาเสมอแบบนี้โอเคเพราะฉะนั้นใครที่ชอบชื่อไหนน่าจะไม่ทันแล้วนะคะตอนนี้ไม่ทันแล้วเพราะว่าเหลือ30 วิเนาะรางวัลซูโทเปียอวอร์ดว่ะคืออะไรอ่ะ for the absolute best example อะไรNick and Judy that there has been น่าจะเหมือนในตัวละครอย่างนี้เนาะแพ้เป็นพระชนะเป็นไหม เพราะว่าเวลาฟอร์อะไรนะเวลาฟอร์ดบุ๊กแข่งเกมทีไรคำว่าชนะสะกดยังไงคะไม่เคยรู้เลยค่ะโอเคหมดเวลาค่ะมีคนแซวว่าฉันชอบชื่อรางวัลที่1มากที่มาเหมือนพงศาวดารก็จริงนะมันยาวจริงยาวจริงแต่ว่ารู้เลยอะว่าเขาใส่ใจในการแบบเรียงรอยถ้อยคำมาให้พวกเรามากนะคะเฮ้ยวันนี้ฟอร์ดแบบลุกแปลกไปอ่ะฉันเห็นในทวิตในเอกฉันดูนี่สิ
เฮ้ยเธอเป็นใครเนี่ยฟอร์ดลุคนี้อ่ะแต่ดีนะ ใส่ยีนใส่ยีนเหมือนเบิร์ดเลยอ่ะฟอร์ดเขาเห็นเบิร์ดก่อนหรือเปล่าเขาเลยไปหยิบยีนมาใส่เบิร์ดเอาดีๆอ๋อเธออะไรอันนี้ลุคเก่าอ่ะโทษที อ๋อ แต่ว่าเมื่อกี้น้องเดิน นี่ ผ่าน ไง มา ใส่ แล้วนะ ยีนนี่อยู่นี่ เมื่อกี้น้องผ่านมาแล้ว อุ้ยแต่ฉันชอบลุคเก่าเหมือนกันนะลุคเก่าก็หล่อ ที่ใส่แว่นน่ะเหรอ ใช่หล่อจังเลยอ่ะมาเดี๋ยวเราประกาศชื่อรางวัลที่ชนะกันดีกว่าค่ะได้เลยค่ะ และรางวัลที่ได้รับการโหวตมากที่สุดรางวัล A Better Half มากกว่าครึ่งชีวิตฉันคือเธอนี่แหละเอาจริงปะละครเรื่องใหม่ซีรีส์เรื่องใหม่รบกวนพี่ถาได้พิจารณาด้วยซึ่งเส้นเรื่องเนี่ยจะไม่ได้แค่รู้จักกันตั้งแต่อนุบาลแล้วนะจะผูกโยงไปถึงชาติหน้าเลยว่าจะได้เกิดมาเจอกันอีก บุพเพสันนิวาสก็บุพเพสันนิวาสอันนี้อาจจะแบบ34 ชาติอะไรก็ว่าไปเรื่อยๆโอเคดังนั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทำการสละอุ้ยตายแล้วฉันเพิ่งเห็นว่ามีกระทงอยู่ที่รางวัลด้วยใช่วันนี้ลอยกระทงกันซึ่งเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะคะใครที่อยากจะโทรมาคุยกับ Facebook หน้าไมค์นะโทรมาลงทะเบียนสายกันได้ตอนนี้แล้วเปิดสายแล้วนะคะ02-665-8373แล้วก็เมื่อกี้รางวัลที่ชนะเป็นรางวัลที่1แต่ว่ารางวัลที่เป็นที่2ก็คือชื่อรางวัลคู่ซีกิ่งทองใบรับรองแพทย์นะคะใช่แล้วก็รางวัลที่3ก็คือชื่อต่อปากต่อคำต่อไปนี้จะรักกันแล้วครับน่ารักนะต่อปากต่อคำต่อไปนี้จะรักกันแล้วครับนั่นแหละเดี๋ยววันนี้มาดูนะคะว่าต่อไปนี้จะรักกันแล้วครับจริงหรือไม่ใช่ เดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้ากลับมาเจอกันกับ Facebook ดาวแนนค่ะครับ EFM Fandom Live EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวพุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะสวัสดีค่ะคุณหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะคุณหนึ่งอายุเท่าไหร่คะอายุ28ค่ะจ้ะคุณพี่ที่ทำงานนะคะเขาชอบขโมยท็อปปิกเราไปพูดกันเองนะยังไงวะคือแบบว่าเหมือนห้องเราอะคือมันไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าคือมันก็มีแบบว่าแบ่งเวิร์กมีเวิร์กเราแล้วก็เวิร์กเขาแล้วทีเนี้ยคือมันอยู่ในห้องเดียวกันนะคะแต่ว่าเวลาเราพูดอ่ะมันก็คงได้ยินแหละแต่ว่าเขาอ่ะจะขโมยท็อปปิกเราอ่ะไปพูดเช่นช่วงเนี้ยหนูอ่ะอินกับเรื่องที่ฟังอยู่ในพอดแคสต์เขาอ่ะก็เลยเอาประเด็นนั้นอ่ะไปคุยจอกแจ๊กกันว่าแบบน่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราอ่ะกำลังเล่าเรื่องที่เราฟังอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วมันก็เลยทับกันอย่างเงี้ยหรอเหมือน2ห้องมันพูดประเด็นเดียวกันอย่างเงี้ยหรอใช่สังเกตมาหลายรอบแล้วคือมันเป็นปีแล้วอะพี่คือเจอแบบเนี้ยหลายรอบแล้วบทสนทนาพูดซ้อนเหรอเลยป่ะต่อบทสนทนาเลยไหมหรือว่าด้วยเช่นยังไงอะเรามีพาร์ติชันกั้นแค่นั้นเหรอเผือกพูดเรื่องแม่หยวกกันนี่ไม่มีพาร์ติชันคือสมมติพี่พูดเรื่องแม่หยวกกับพี่เผือกอยู่หูแม่หยวกพับเป็ดสวยมากไดนาฬิกาเฮ้ยมึงเคยอันนี้พี่ตุ้ยก็เล่นดีมากใช่ไหมอย่างงี้ป่ะพูดเลยใช่ไหมใช่แต่ว่าเขาจะพูดกันเองนะพี่ลำพึงกับพี่ลำพันธ์นะคะซึ่งพี่ลำพึงเป็นนามสมมุติพี่ลำพึงกับพี่ลำพันธ์ก็จะคุยกันเองใช่ประมาณนั้นใช่ค่ะหรือว่าบางทีละคือเขาอ่ะจะชอบคือเขาจะชอบเงียบเสียงเขาจะเงียบแต่ว่าเขาใช่แต่ว่าเขาอ่ะจะคอยแทรกซึมบทสนทนาเพื่อที่จะแบบมารอฟังเราคือความสามารถพิเศษของเขาอะคือสามารถตอบบทสนทนาเราได้เลยอะทั้งที่เพื่อนเราอะมันตามไม่ทันยังไงไหนเราทำให้มันเห็นภาพดิว่าลำพึงลำพันเขาทำยังไงจนถึงขนาดโทรมาเนี่ยคุณพี่ก็หนูอะสมมติว่าคุยกันเรื่องแบบว่ากินข้าวอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นก็คุยเขาแบบเดี๋ยวนี้กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่าแต่ทำเป็นคุยกันเองแต่เพื่อนหนึ่งอ่ะตอบไม่ได้เพื่อนหนึ่งอ่ะเรียกหัวไม่ไวเรียกไม่ทันใช่เขาหัวไม่ไวค่ะแต่ว่าอยู่ดีๆคนอีกมุมห้องตรงนู้นเนี่ยตอบให้พูดดังขึ้นมาใช่คุณพี่ซึ่งกูไม่ได้คุยกับมึงอย่างนี้ใช่ไหมเคยเรียกมาคุยด้วยกันไหมเคยเรียกหรือยังว่าพี่ลำพึงพี่ลำพันธ์มาคุยกับหนูไม่เอาอ่ะไม่สนิทใจไม่ได้สนิทด้วยใช่คือหนูแบบว่าไม่ได้สนิทกับเขาขนาดนั้นแต่ว่ามันด้วยความที่อยู่ในห้องเดียวกันอะคือเสียงอะ
คือหนูว่าหนูพูดในระดับเสียงที่มันแบบว่าโอเคแล้วนะแต่คือเขาอะ ก็ยังได้ยินนะคะหรือแบบว่าบางทีอะเพื่อนหนูอะเดินมาจากอีกห้องนึงเดินมาคุยด้วย แต่ว่ามันอะเสียงเบามันแบบเสียงเบามากแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันแบบว่าห้องอะมันเงียบลงเงียบมากเพื่อที่จะฟังว่าไอ้เพื่อนหนูอะมาคุยเรื่องอะไรใช่แต่ว่าเขาอยากคุยกับหนูไหมมีท็อปิกที่มันแคบกว่านี้ไหมพี่มันเยอะมากอ่ะเช่นเรายกตัวอย่างให้พวกพี่เห็นภาพดิสารจะได้ฟังไงว่าตอนนี้มันดูไม่น้ำหนักมันไม่เบานะคะอันนี้ยังยกผลประโยชน์ให้จำเลยอยู่ค่ะเหตุใดหนึ่งถึงขนาดต้องโทรมาอย่างเงี้ยมันควรจะต้องมีอะไรที่มันแซ่บกว่านี้ดิแซบหรอว่าเขาทำอะไรแบบโอ้โหมันคุยเรื่องนี้ได้ยังไงวะอะไรเงี้ยคือท็อปิกอ่ะมันเป็นเรื่องสัพเพเหระทั่วไปอะค่ะอะไรประมาณนั้นน่ะแต่เขาก็จะพูดต่อขึ้นมาเหรอใช่แต่พูดในกลุ่มเขาพูดในกลุ่มเขาด้วยถ้าเกิดเรื่องที่มันแบบว่าไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องที่เขาแบบรู้หรือว่ามีเหตุการณ์ร่วมอ่ะเขาจะโพ่งขึ้นมาทันทีแล้วแจมกับเราด้วยไหมแจมค่ะแจมหมายว่าฝั่งนี้คุยไม่พี่ว่าเป็นอย่างนี้พี่ว่าไอ้เต็นนั่นไม่ใช่อะไรประมาณนั้นแล้วก็หนูอ่ะเคยทดลองเหมือนกันว่าแบบว่าลองคุยกันตอนที่เขาอ่ะคุยเรื่องอื่นอ่ะแต่ว่าหนูอ่ะคุยเรื่องของหนูแต่ว่าเขาอ่ะจะค่อยๆเงียบหรือหลีเสียงเขาลงเปลี่ยนเรื่องดีกว่าคุยเรื่องหนึ่งดีกว่าอย่างเงี้ยใช่แล้วพอเขาเงียบเราก็เงียบพอเขาเงียบเราก็หยุดแล้วพอเขาพูดใหม่หนูก็พูดใหม่เขาก็ค่อยๆหลีลงค่อยๆหลีลงเพื่อที่จะเป็นซีนเพื่อที่จะฟังเราก็ถามว่าแล้วยังไงต่อเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องที่หนูเล่าอ่ะไอ้คำว่าแล้วอะไรต่อเหรอเนี่ยเขาพูดออกมาไหมหรือว่าเราพูดจริงเหรอพูดเพราะว่าหนูกำลังเมาส์แบบว่าเรื่องที่หนูฟังอยู่ณตอนนั้นใช่ค่ะไม่ถ้าเป็นทางซิทคอมอ่ะคุณหนึ่งต้องพูดเรื่องเขาแล้วเคลิ้มให้เขาเคลิ้มเลยให้พูดด่าตัวเองเก็ตปะใส่เคลิ้มไงพี่เขาจะนึกออกใช่ไหมพูดแล้วเรื่องเราเปลี่ยนเป็นเรื่องเขาแล้วเป็นเรื่องเขาอ่ะว่ามันจะเลิกฟังเมื่อไหร่ที่มันแรงคุณพี่แต่ว่าเรื่องเขาว่าหนูไม่เคยฟังเลยเขาพูดแต่เรื่องนั้นไม่หมายถึงว่าสิ่งที่พูดอ่ะใช่ค่อยเปลี่ยนเรื่องให้กลายเป็นด่ามันอยู่อ่ะไม่ว่ามันจะเลิกหยุดฟังเมื่อไหร่มันจะเลิกพูดแทรกเรื่องเราไม่หรอกพวกนี้ชอบเสือกมึงเสือกกูดูมาเมื่อคืนเสือกยิ่งกว่าอะไรพวกเนี้ยแล้วเราไม่สนิทกับเขาเลยเหรอเขารู้จักเราไหมเขารู้จักเราแต่ว่าคือเขาพูดเยอะหนูเหนื่อยเนี่ยพอดแคสต์ที่กูดูมาเขาบอกว่าคนเรามันจะชอบเสือกฟังเรื่องคนอื่นมึงก็รู้จักกันไงรู้จักกันเขาก็อยากจะสนทนาด้วยไงใช่แต่พอดแคสต์กูบอกนะว่าคนที่เขาพูดเขาไม่ได้อยากให้มึงฟังไงมึงก็กลับไปพูดที่บ้านสิที่แบบมึงงกมาห่วงท็อปปิกขนาดนั้นละตบกันละผัดไทยลอยแล้วทำไมหนึ่งถึงไม่อยากพูดคุยกับพวกเขาเหมือนว่าเขาต่างกันยังไงเขาอายุเยอะต่างหรืออะไรด้วยค่ะหรือแนวคิดไม่ตรงกันแนวคิดมากกว่าบางทีเขาพูดแล้วเขาใส่อารมณ์มากเกินไปอะไรเงี้ยคือบางทีเราก็อยากขำๆคือหนูอยากถามว่าแบบจะถามแล้วคำถามว่าหนูอยากถามว่าคือบางทีเราอยากคุยแต่เวิร์กเราใช่ไหมจะทำยังไงให้เขาไม่โฟกัสเรื่องของเรากับข้อ2ใครเคยเจอเรื่องราวแบบนี้กันบ้างไหมคะแบบว่าจ้องที่จะคุยแต่เรื่องเราแต่ว่าเรื่องตัวเองน่ะเขาแบบว่าเรื่องของเรามันดูแบบน่าสนใจมากกว่าหรือว่าเขาไม่มีท็อปิกตัวเขาเองที่จะแบบมาคุยในชีวิตประจำวันทำไมต้องเอาเรื่องของเราไปคุยอย่างเงี้ยค่ะเขาเก่งมากนะถ้าเขาสามารถต่อเรื่องหนึ่งได้ทุกท็อปิกเลยใช่แล้วเป็นมาเป็นปีแล้วใช่แสดงว่าความรู้เขาวาไรตี้มากเลยนะเขามีกี่คนตรงนั้นตรงเวิร์กเขาดีชอบจังก็รำพึงกับรำพันค่ะพี่หอม2 คนรำพึงกับรำพันเขาก็อาจจะมีชื่อเราอีเมาส์กับอีเมียนวันนี้อีเมาส์กับอีเมียนมันไม่เริ่มต้นท็อปิกอะไรเลยหรอเบื่อมึงมันไม่ดูอะไรมันใหม่ๆเลยเหรอเรื่องนี้ดูแล้วแต่ว่าหนึ่งก็คือไม่เคยหยุดเมาส์เลยถูกไหมล่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาเพราะว่าหยุดเวลาไอ้นั่นกำลังเงียบเราก็จะหยุดด้วยใช่ไม่หนูก็มีเมาส์บ้างแบบว่าเวลาห้องมันเงียบเกินหรือว่าทำงานแล้วมันเบื่อมันปวดหลังเลยอย่างเงี้ยคือเราก็พูดขึ้นมาบ้างแต่พูดแต่เวิร์กเราไงคุณพี่เราพูดแต่เวิร์กเราพูดแต่เวิร์กเราก็มันนั่งด้วยกันมันพับลิก
มันเขาอาจจะ เพราะว่าพูดว่าอะไรไงก็ตามมันไม่ใช่ห้องส่วนตัว ใช่ เอางี้อ่ะ อร่อย กำลังเมาส์กัน2 คนอีเบิร์ดนั่งอยู่มุมห้อง ใช่พี่หอมเบิร์ดเขาว่าอย่างนี้แหละ ก็จะชวนอีเบิร์ด กูก็จะชวนอีเบิร์ดเมาด้วยเรื่อง ถ้าเห็นว่าเขาอยากแสดงความเห็นอย่างนั้นนะ เรื่อง ก็ชวน หรือถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่อีเบิร์ดล่ะ ถ้าเป็นแบบคนที่เราอาจจะ ไม่น่าจะสนิทเลยเหรอ พูดได้แต่มึงต้องพูดเข้าหูถ้ามึงไม่พูดเข้าหูกูก็เงียบ กูอยากให้มึงพูดในสิ่งที่กูอยากฟังแค่นั้น ก็ไอ้1ก็เงียบแล้วนี่ก็เลยจะคุยต่ออีก1ก็ไม่ได้คุยละอีหนึ่งอีป้านี่มึงคุยไม่เข้าหูกูมึงไม่เทคไซส์ในสิ่งที่กูเลือกหรือเปล่าอาจจะวันนี้คุยเรื่องไหนคุยเรื่องเลือกตั้งประธานาธิบดีป่ะวันนี้ได้คุยไหม คุยเรื่องอะไรในกล้าพูดป่ะไม่วันนี้หนูทำงานใช่ก็เลยแบบว่าทำไมวันอื่นมึงไม่ทำงานมึงโอ้วันนี้เมาอ่ะไม่ได้ทำงานหรอใช่ก็เมาหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเคยเมาฉันหรือเปล่าฉันจะได้ให้คำแนะนำคิดถึงเธอจนร้อนประสาทเดี๋ยวคิดถึงเธออีกแล้วช่วยเข้าใจหน่อยได้ไหมเธอนั้นมันผู้ร้ายปากแข็งแกล้งมาใกล้ชิดกันพี่น้องแบบนี้ถ้าคิดอะไรก็บอกเพราะว่าฉันดาวจนท้อถ้าเพ้อรักเธอหมดใจแล้วใครจะรับผิดชอบชอบฉันไหมรับฉันไปดูแลไว้ไหมถ้ายังไม่หยุดฉันจะปลุกเธอแล้วนะทำที่ไรก็บอกไม่รู้อย่ามาทำนิสัยเจ้าชู้ถ้ายังไม่ตอบฉันจะบอกเองแล้วนะคิดจนในหัวใจตอนที่ถามก็ชอบทำเฉยบอกไม่คิดอะไรเธอนั้นมันผู้ร้ายปากแข็งแกล้งมาทำให้ใจหวั่นไหวฉันเดือดร้อนคิดถึงเธอจนร้อนประสาทเดี๋ยวก็คิดถึงเธออีกแล้วช่วยเข้าใจหน่อยได้ไหมเธอนั้นมันผู้ร้ายปากแข็งแกล้งมาใกล้ชิดกันพี่น้องแบบนี้ถ้าเธอคิดอะไรก็บอกเพราะว่าฉันเดาจนท้อถ้าเพ้อรักเธอหมดใจแล้วใครจะรับผิดชอบEFM 94 ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวเคยคิดมันว่าชีวิตของฉันขาดอะไรอยู่ไปในแต่ละวันรู้สึกไร้จุดหมายเพียงแค่ความเหงาจนเราได้พบกันเธอคือคนที่ฉันเฝ้ารอมาแสนนานเป็นส่วนสำคัญที่ใจนั้นคอยตามหาเธอวันนี้สมบูรณ์กว่าทุกวันที่เคยเป็นอยู่จากคืนวันธรรมดากลายเป็นพิเศษขึ้นมาจากท้องฟ้าที่อ้างว้างมองไปกลับมีแสงดาวจากชีวิตที่ลำพังถูกโอบล้อมด้วยความหวังทุกนาทีในวันนี้เธอนั้นเข้ามาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปเติมช่องว่างที่มีอยู่ในใจเธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหนแค่เพียงเธอเข้ามาช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfectทุกวินาทีเดินเร็วขึ้นทันใดเผลอไปแค่
ผ่านไปแค่มีเราข้างกันแค่มีเธอข้างฉันจากคืนวันธรรมดากลายเป็นพิเศษขึ้นมาจากท้องฟ้าที่อ้างว้างมองไปกลับมีแสงดาวจากชีวิตที่ลำพังถูกโอบล้อมด้วยความหวังทุกนาทีในวันนี้ขอเธอนั้นเข้ามาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปเติมช่องว่างที่มีอยู่ในใจเธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหนแค่เพียงเธอเข้ามาช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfectแค่มีเธอในวันนี้เท่านั้นพอเธอนั้นเข้ามาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปเติมช่องว่างที่มีอยู่ในใจเธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหนแค่เพียงเธอเข้ามาช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfect เธอทำให้ในวันนี้ perfect EFM News สนับสนุนโดยบิลกินเลือกเอาใจแมวด้วยอาหารแมวมีโอขนสวยตาใสแข็งแรงมีแมวต้องมีโอบางครั้งชีวิตก็ไม่ได้ต้องการกำลังใจแต่ต้องการกำลังโอน EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว ร่วมอารมณ์ดีโดยบิลกินเลือกเอาใจแมวด้วยอาหารแมวมีโอขนสวยตาใสแข็งแรงมีแมวต้องมีโอ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM Fandom Liveเราเมาส์กันฉ่ำเลยคุณผู้ชมขอโทษทีนะอ่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับเกมแฟนดอมไลฟ์ซึ่งตอนนี้เราแน่นอนค่ะน่าจะได้ยินเสียงเราเมาส์กันเราชมบทสวัสดีครับสวัสดีครับกลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับเกมแฟนดอมไลฟ์ที่ตอนนี้เราแน่นอนที่จะเจอเราเมาส์กันแต่ว่าดาวไม่ได้เจอสวัสดีครับเราเมาส์กันอยู่ด้วยกันต่อกับแฟนดอมไลฟ์ที่ตอนนี้เรากลับมาอยู่ด้วยกันเจอกับเกมแฟนดอมไลฟ์ไม่รอดาวสวัสดีครับดาวบอกว่ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับแต่บอยไลน์นี่ตอนนี้เราแน่นอนไม่ต้องห่วงสวัสดีค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับแต่บอยไลน์นี่ไม่ต้องห่วงสวัสดีค่ะโอเคเดี๋ยวเรามามอบรางวัลแต่บอยไลน์นี่เรามอบรางวัลไลน์นี่กดรีโพสอันนี้ใน X อันนี้ก็คือมีคนรีโพสเยอะสุดแล้วที่มาเป็นใครเป็นคนเขียนนะครับเป็นแฟนคลับของพวกคุณไม่ประสงค์ออกนามเดี๋ยวเรามอบเลยดีกว่านะคะรางวัล A Better Half มากกว่าครึ่งชีวิตฉันคือเธอค่ะขอบคุณครับขอบคุณนะครับให้น้องๆจับรางวัลพูดถึงอะไรถึงรางวัลนี้หน่อยค่ะ The Better Half มากกว่าครึ่งชีวิตของฉันคือเธอโอ้โหเหมือนเป็นซีรีส์ได้เลยนะใช่ดิชื่อคุยกันอยู่เลยว่าเป็นซีรีส์ได้เลยบุพเพสันนิวาสได้เลยเพราะว่าเข้าที่เขาเขียนมาคือตั้งรู้จักกันตั้งแต่4 ขวบเข้าโรงเรียนเสร็จปุ๊บแยกย้ายเลยโอ้หนักเลยเนี่ยใช้ได้ของจริงขอบคุณนะครับพูดอะไรเกี่ยวกับรางวัลนี้หน่อยได้ไหมคะยังไงนะไหนเราพูดแบบว่ารับรางวัลสิขอสปีชหน่อยสมมติว่าอยู่บนโพเดียมแล้วก็มีคนฟังอยู่เป็น10,000 คนอันนี้คือกล้องนะฮะครับผมก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากนะครับผม
รางวัล The Better Half มากกว่าครึ่งชีวิตของฉันคือเธอนะครับผมที่มาก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องอ่านว่ามัน ยาวมาก น่าจะเป็นเพราะว่าบุ๊กกับฟอร์ดแบบว่ารู้จักกันมา 24 ปี 24 ปี24จะ25แล้วเพราะรู้จักกันตั้งแต่3 ขวบป.2 อ่ะอนุบาล2ครับจำไม่ได้แล้วว่าใช่ตอนอายุเท่าไหร่ เขาเขียนเล่ามาหมดเลยเขาเล่ามาหมดเลยว่าเรารู้จักกันเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราแบบอะไรเราเรียนมาด้วยกันบ้านใกล้กันมัธยมเรียนด้วยกันต้นปลายแล้วก็มาแย่งกันตอนมหาลัยพอทำงานก็แย่งกันไปแล้วกลับมาเจอกันก็มันเหมือนซีรีส์เหมือนกันนะเพื่อนๆนะมันเป็นพล็อตซีรีส์นะแต่ชีวิตจริงเฮ้ยถ้าสมมติมีคนมาสัมภาษณ์เราอย่างเงี้ยเขียนซีรีส์ได้นะเอาขายนะฮะเดี๋ยวผมเขียนเรื่องให้ชื่อเรื่องก็อันนี้เลยชื่อเรื่องก็คือ A Better Half มากกว่าครึ่งชีวิตฉันคือเธอมันได้เลย เป็นซีรีส์เลยเริ่มจากโรงเรียนเดียวกันนั่งรถกลับบ้านด้วยกันปึ๊บแล้วก็ห่างหายกันไปช่วงมหาลัยแล้วกลับมาเจอกันแล้วก็ยังไม่ได้แยกจากกันเลยตั้งแต่วันนั้นใช่ครับแล้วก็ตีกันบ้างมันนึกออกปะมันต้องมีเรื่องของการตีกันบ้างอยู่แล้วทำงานด้วยกัน แต่ว่าก็รักกันมากอะไรเงี้ยมันครบรสเนาะเดี๋ยวมีคำถามจากรางวัลนี้ก็คือในฐานะที่คุณก็รู้จักกันมาเกินกว่าครึ่งชีวิตแล้วถ้าให้ถอดของการรู้จักกันมาแบบนี้เป็นคำ1 คำคุณจะถอดออกมาเป็นคำว่าอะไรหมายถึงถอดอะไรครับถอดเป็นคำออกมาใช่กับการรู้จักกัน24 ปีในความสัมพันธ์เนี้ย yes รู้จักกันมาเนี่ยจะถอดมาเป็นคำ1 คำอ่ะให้นิยามคำว่าฟอร์ดบุ๊กของพวกเราอ่ะพี่ก็ถามว่าคืออะไรแสดงว่าตอบแค่คำถามเดียวขอบคุณล่ามภาษาใช่คำเดียวลูกนี่คุณต้องแปลไทยเป็นไทยใช่ไหมไปอันนี้ต้องช่วยกันคิดแล้วดิถูกป่ะไม่มันก็เป็นของตัวเองคนละคำไงแยกกันได้คำ1 คำหรอโอ้ยคิดนานนะดิผมก่อนก็ได้ใช้เวลาคิดของผมเป็น partnership เป็นเพื่อนคู่คิดน่ารักมากมันเป็นคำที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาครับคือจริงพออธิบายยาวๆอย่างนี้โอเคเหมือนอย่าโลภคือสำหรับผมเหมือนพอฟังคำถามนี้มาสำหรับผมก็สำหรับบุ๊กมีคำนี้คำเดียวเลยที่แบบมันแวบขึ้นมาคือpartnership เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมกับบุ๊กเวลาที่เราตีกันเนี่ยเราตีกันเพราะว่าเราอยากให้งานมันดีขึ้นเราไม่ได้ตีเพราะว่าเราเกลียดกันคือผมกับบุ๊กlatitudeคืออยากให้งานมันดีขึ้นแต่ว่ามันก็จะมีพวก mindset ที่เราไม่เหมือนกันบุ๊กอาจจะคิดแบบซ้ายผมอาจจะคิดแบบขวาแต่แบบสุดท้ายแล้วในปลายทางคือเราอยากให้งานมันดีแต่ว่าวิธีการที่เราคิดมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเองครับใช่แต่in the end คุณก็คือ partnership กันใช่ครับน่ารักมากคิดออกยังลูกคิดออกแล้วครับโอเคน้องลูกบุ๊กจัดไปค่ะง่ายๆเลยครับใช้คำว่าพรหมลิขิตแล้วกันใช่คือเอาจริงๆมันยากเหมือนกันนะครับการที่แบบว่าเราเป็นเพื่อนกับใครสักคนหนึ่งแล้วแบบเรารู้จักกันมาตั้งแต่อ.2 อ่ะพี่ดาวใช่รู้จักกันแต่อ.2 แล้วก็แบบก็ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นปกติก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งต้องมาแบบมาทำงานด้วยกันมีปัญหาอะไรก็มาปรึกษากันแล้วก็แบบเวลามีความสุขไปแฟนมิตครั้งแรกด้วยกันขึ้นอีเวนต์ครั้งแรกด้วยกันไปต่างประเทศด้วยกันไปยุโรปด้วยกันพร้อมกันแบบหมายถึงครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบมันได้แชร์ลิงก์ความสุขด้วยกันนะครับความทุกข์เวลาโดนด่าก็โดนพี่จอมด่าก็โดนด่าด้วยกันบางทีก็อาจจะโดนแยกบ้างบางครั้งเดี๋ยวไอ้พูดมาดีมากเลยแต่สุดท้ายมึงต้องพูดก็ได้ก็พี่จอมเขาก็ติเพื่อให้เราก่อไงให้เราดีดุเพื่อให้เราดีขึ้นเดี๋ยวนะติเพื่อให้เราก่อแปลว่าอะไรติเพื่อให้เราดีขึ้นมันต้องใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวผมแปลให้เป็นไทยให้เขาก่อไม่เพื่อให้เราคิดมันมีคำหนึ่งเลยนะก่อให้ติเพื่อก่อใช่มีป่ะติถูกแล้วใช่ก็แบบว่าเหมือนก็นั่นแหละเหมือนไม่ได้คิดว่าแบบจะมาได้ใช้ชีวิตร่วมกันเลยน่ารักจังเลยแล้วก็มีอีก1รางวัลที่ตีตื้นมาได้รับคะแนนโหวตเป็นที่2ก็คือคู่ซีกิ่งทองใบรับรองแพทย์อันนี้คืออะไรใบรับรองแพทย์คืออะไรครับคือมันคือรางวัลที่ว่าด้วยความแบบต่างกันสุดๆของคู่นี้เหมือนถ้าเปรียบก็คือถ้าฟอร์ดไปซ้ายบุ๊กก็จะไปขวาเลยแบบสุดกันทุกทางแล้วก็ที่เขาเขียนมานั่นแสดงว่าแฟนๆก็รู้อยู่แล้วว่าคู่นี้จริงๆแล้วต่างกันแต่ว่าวันนี้ก็เลยอยากจะมาถามว่ามันมีอะไรที่เรา2 คนเหมือนกันมากบ้างไหม
ผมว่าถ้าผมกับบุ๊กที่เวที่มันเหมือนกันเหรอครับคือเราเป็นคนชอบฟังเพลงคล้ายๆกันคือบุ๊กอาจจะมาถามผมเสมอว่าอะไรอย่างล่าสุดก็ถาม2 วันเองว่าที่มึงถามว่าช่วงนี้มีเพลงอะไรแนะนำไหมเพราะว่าผมเป็นคนชอบฟังเพลงเศร้าแบบเพลงดิบๆซึ่งบุ๊กมันก็ชอบคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยงั้นแนะนำหน่อยสิช่วงนี้ฟังเพลงอะไรช่วงนี้ชอบเพลงอะไรอย่างช่วงนี้ผมชอบโลกที่แบกไว้ฉันไม่ต้องการตัวเธอในตอนนี้ผมชอบรอยแผลอะไรก้าหรือว่าเพลงของวงอารยาอะไรพวกนี้เอาความเสียใจมาไว้ที่ฉันส่วนใหญ่เพลงที่ชอบฟังจะเป็นเพลงอินดี้อะไรอย่างเงี้ยบุ๊กก็ชอบแนวเดียวกันอะไรประมาณนั้นแล้วเวลาที่เราฟังเพลงพวกนี้จริงๆเราดิ่งไปกับมันด้วยปะดิ่งหรอดิ่งแล้วเวลาเป็นคนแบบฟังเพลงถ้าสมมติว่าผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าสมมติว่าผมฟังเพลงใช่ป่ะถ้าผมอินมากๆอ่ะผมสามารถแบบขนลุกแล้วก็ร้องไห้ได้เลยเหมือนเป็นคนชอบดู MV แล้วก็ถ้าดูอย่างไอเพลงไปอะไรนะไปจากตัวฉันในตอนนี้เนี่ยดู MV นี่คือแบบผมนั่งร้องไห้แล้วน้ำตาไหลอะไรเงี้ยอาจจะไม่ถึงอาจจะไม่พูดผิดอาจจะไม่ถึงร้องไห้แต่ว่าแบบน้ำตาไหลอ่ะก็คืออินกับมันนั่นแหละอินกับมันเป็นคนแบบผมก็ชอบเอาตรงนี้มาใช้ในเรื่องของการแสดงหมายถึงว่าเวลามีซีนที่มันต้องแบบว่าดิฟหรือว่าแบบต้องร้องไห้อย่างเงี้ยผมอ่ะเวลาผมจะใช้พวกเพลงอะไรพวกนี้เป็นเครื่องมือในการที่แบบบิวให้ผมแบบมาไวๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแต่อย่างบุ๊กจะเป็นแบบว่าจะเป็นคิดบุ๊กจะเป็นคิดใช่ไหมใช่บุ๊กจะคิดบุ๊กจะแบบเหมือนนั่งคิดกับตัวเองเยอะๆนึกภาพอะไรอย่างเงี้ยใช่เวลานึกแบ็คกราวด์ใช่แต่บางทีถ้าวันไหนแบบไม่ไหวจริงๆคิดแบบไม่ไหวแล้วบุ๊กก็ฟังเพลงนะครับใช่อันนี้คือเป็นแบบเจนที่แบบว่าฟังเพลงเนาะเพราะว่าเราได้ยินบางคนเอายาหม่องป้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วใช่เดี๋ยวนี้ไม่บุ๊กมันจะมีแบบเอาตาเจาะพัดลมเนี่ยให้แสบตาให้น้ำตาไหลจริงๆปะเนี่ยคลาสสิกมากคลาสสิกมากแล้วสำหรับบุ๊กคิดว่าอะไรที่เหมือนความเหมือนของเราทั้ง2 คนคืออะไรเหมือนแล้วครับบุ๊กคิดว่าเป้าหมายละมั้งซึ่งมันคืออยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิบุ๊กคิดว่าเป้าหมายแล้วครับเป้าหมายเราพอเราปรับจูนกันบุ๊กว่าเป้าหมายเราตรงกันเราก็อยากแบบเราก็อยากเขาเรียกว่าอะไรอยากทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดใช่เท่าที่ตัวเรานะปัจจุบันทำได้ความสามารถเราบุ๊กเชื่ออย่างหนึ่งครับพี่แนนบุ๊กเชื่อว่าเรานะปัจจุบันนะเก่งที่สุดแล้วล่ะจริงนะเราจะมาเป็นวันนี้ได้ใช่เราคือบุ๊กเป็นคนที่หลายๆครั้งนะบุ๊กจะเป็นแบบเฮ้ยวันนี้แบบไม่เก่งเลยบุ๊กพอบุ๊กได้ mindset นี้มาแบบวันนี้เราเก่งที่สุดแล้วเราทำได้เท่านี้แหละเราเต็มที่ที่สุดแล้วก็พอใจแล้วใช่ซึ่งนั่นแหละครับมันน่าจะมาจากฟอร์สด้วยที่แบบว่าแบบทำอะไรทำเต็มที่อะไรเงี้ยใช่เป้าหมายแล้วก็คือแบบทำให้สุดแล้วก็แบบเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังแต่ว่าพี่แนนว่าดีนะกับคำที่บอกว่าวันนี้เราคือเก่งที่สุดแล้วอ่ะมันเหมือนกับเราไม่ต้องเอาความกดดันหรือว่าความคาดหวังมาไว้ที่ตัวเองให้ตัวเองแบบยิ่งเป็นทุกข์ไปอีกกว่าเดิมอะไรเงี้ยใช่ครับผมก็เข้าใจเรื่องนี้เพราะว่าแบบว่าเมื่อก่อนอาจจะคิดว่าจะมีคนมาคิดอะไรกับเราไหมแต่ว่าพอผลสุดท้ายแล้วก็คือเราวางทุกอย่างช่างมันวันนี้ที่เราแข่งเราไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอกเราแข่งกับตัวเราเองนี่แหละเก่งกว่าตัวเองในทุกๆวันก็พอแล้วจริงแค่นั้นพอจริงซึ่งมันยากมากเลยนะกับการที่จะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอ่ะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำลายความสุขในชีวิตเราเข้าใจค่ะแล้วก็เขาบอกว่ามิตรภาพเขากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่25ป่ะถูกไหมใช่ไหมต้องนับตั้งแต่อ.2 บุ๊กก็จำไม่ได้บุ๊กจำได้แค่อ.2 อ่ะเอาจริงแต่บุ๊กไม่เคยมานั่งนับว่ากี่ปีเลยเอาจริงๆว่ามันมีช่วงแรกๆที่บุ๊กกับฟอร์ดมั่วเลยนะว่าเป็น10 กว่าปี17แล้วตอนนั้นเราไปงานที่โรงหนังอ่ะแล้วเพิ่งมานั่งนับกันว่าอ.2 มันไม่ใช่17นี่มีพี่คนนึงรู้จักตั้งแต่เท่าไหร่นะอนุบาล2พี่แล้วมันจะอนุบาล2กี่ขวบนะ3 ขวบก็เกิน17แล้วที่เราว่ะมันเป็นความแบบผิดพลาดทางคณิตศาสตร์คือผมก็ไม่ได้มานั่งนับกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องมีบ้างแหละบางมุมที่พวกพี่ไม่รู้อ่ะแต่เป็นแค่เราอ่ะเห็นมุมน่ารักของกันและกันมีบ้างไหมมุมน่ารักของบุ๊กที่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงอะไรเงี้ยมีบ้างไหมเยอะครับก็ให้เขาพูดให้เขาหาก่อนผมพูดได้เลยเพราะว่าเรื่องนี้ผมเห็นมาตลอดอย่างบุ๊กมันจะเป็นบุ๊กเป็นคนแบบว่านึกถึงจิตใจคนอื่นตลอดอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าอย่างพวกผม2 คนมีงานอย่างเงี้ยบุ๊กก็จะถามแบบเฮ้ยพี่เราเอาน้องคู่นี้มาด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยอยู่กัน2 คนมันเหงาเอาคนมาเพิ่มด้วยสิหรือว่าแบบบางทีแบบถามพี่แกทีว่าลองเอาน้อง2 คนนี้มาสิพี่มันเก่งนะมันทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยซึ่งจริงเราอ่ะไม่ได้ไม่เสียอะไรอยู่แล้วแต่ว่าเราเลือกที่จะพูดหรือไม่พูดก็ได้แต่ว่าเราบุ๊กก็เลือกที่จะทำสิ่งนั้นก็คือเลือกที่จะแบบว่า
อาจจะแบบว่าบุ๊กอาจจะไปจุดประกายใครสักคนหนึ่งให้เอาน้องสองคนนี้มาก็ถือว่าเป็นโชคของน้องไปเลยซึ่งจริงๆเราทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าบุ๊กมันเป็นคนนึกถึงจิตใจคนอื่นมันคือพวกเรามีกระแสอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากแบบดังกันแค่2คนใช่ป่ะคือเราเล่นซีรีส์มาทุกเรื่องเราก็อยากให้นักแสดงทุกคนมันขึ้นด้วยกันหมดเพราะว่าเวลาสมมุติว่าคืออันนี้ผมก็คิดอย่างนี้จริงๆนะผมว่าเรา2คนรวยกันอยู่แค่2คนแล้วเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ย10 คนอ่ะมันจะไม่สนุกหรอกแล้วถ้าสมมติว่าเรารวยด้วยกัน10 คนดิมันต้องรวยพอๆกันมันน่าจะมันอ่ะใช่สมมติว่าเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราออกเยอะสุดตลอดเราคงจะหน่อยแล้วถ้าทุกคนแม่งรวยเท่ากัน10 คนแล้วออกไปด้วยกันหมดมันน่าจะเฟี้ยวอะไรอย่างเงี้ยพูดตรงมากเลยอ่ะชอบแต่ถ้าพี่ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วพี่ออกน้อยกว่าพี่ไม่น้อยนะอันนี้บุ๊กก็ไม่น้อยเหมือนกันฮะแต่ไงซึ่งไปหลายๆคนนี่ก็ดีเราจะได้มีคนหาเราจะได้กินอาหารได้หลายๆอย่างด้วยคือผมโตมาแบบว่าสังคมแบบว่าพี่เลี้ยงน้องเนี่ยเมื่อก่อนเวลาผมไปเที่ยวไหนอย่างเงี้ยหรือว่าทำอะไรกินข้าวทำอะไรก็ตามนะพี่จ่ายให้ผมหมดเลยนะผมไม่เคยเสียเงินสักบาทรุ่นพี่นี่เลี้ยงผมหมดหลายล้านอ่ะพอโตมาวันหนึ่งผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยทำไมเลี้ยงผมขนาดนี้วะเขาบอกว่าเขาโตมาแบบนี้วันหนึ่งถ้ามึงมีเงินมึงก็ต้องเลี้ยงน้องแบบนี้คือโตมาอย่างนี้จริงๆก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีทุนทรัพย์แล้วเราสามารถจ่ายได้มากกว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรเพราะว่าในวัยเด็กอ่ะช่วงที่แบบว่าเรากำลังแบบว่าเรายังเด็กอยู่แล้วเราไม่มีทรัพยากรรุ่นพี่ก็จ่ายให้เราผมก็ยินดีที่จะแบบว่าดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนความน่ารักของบุ๊กที่บอกก็คือหมายถึงว่าเวลาที่น้องได้รับโอกาสอะไรเขาก็อยากที่จะหยิบยื่นโอกาสนั้นให้คนอื่นๆด้วยก็คือจะเสนอผู้ใหญ่ทุกคนเฮ้ยเอาเจไปทำอย่างนี้ดิเอาไอ้ปูนนี่มันเก่งมากนะพี่อะไรอย่างเงี้ยคือบุ๊กรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่ตัวบุ๊กหรือว่าแค่บุ๊กกับฟอสอะไรอย่างเงี้ยหรือแค่เขาเรียกว่าอะไรหรือจากแค่ใครแค่ไม่กี่คนอะไรเงี้ยบุ๊กรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นหมู่มวลบุ๊กรู้สึกว่าถ้าสมมติเราจะประสบความสำเร็จเราก็ควรจะไปกันให้หมดจริงนะใช่อยากไปเป็นแพ็คถ้ามันแบบบุ๊กอยากให้มันเป็นไปได้อะครับบุ๊กหรือว่ามันเป็นเพราะว่าแบบเหมือนกว่าที่เราจะมายืนตรงเนี้ยณวันนั้นตอนที่เรายังเด็กเราก็ต้องการโอกาสเหมือนกันเรายังจำวันนั้นได้ถูกป่ะใช่บุ๊กจำได้บุ๊กบุ๊กมีพี่คนหนึ่งที่แบบสอน mindset นี้บุ๊กมาก็คือพี่คริสครับตอนนั้นไปเซฟเฮาส์พี่คริสเป็นคนที่น่ารักมากเป็นพี่ชายคนแรกที่เข้ามาคุยกับบุ๊กซึ่งวันนั้นบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กบุ๊กเป็นใครไม่รู้แบบโดดเดี่ยวในค่ายยิ่งใหญ่มากแล้วก็แบบไม่รู้จะต้องทำยังไงอะไรยังไงแล้วยุคนั้นนะพี่คริสก็คือแบบว่าเป้งปังสุดๆโซตาแบบเป็นเรื่องแรกๆเลยผมไม่รู้จักเลยตอนผมเรียนสาระแบบดังมากโซตานี่คือแบบพีคที่สุดแล้วในยุคนั้นนะแล้วเขาว่ายังไงบ้างบุ๊กจำได้เลยพี่คริสบอกว่าเนี่ยมีอะไรช่วยกันนะกูเป็นพี่มึงเป็นน้องเรามาอยู่บ้านเดียวกันแล้วเรามีอะไรต้องช่วยกันกูช่วยมึงโตไปถ้าสมมติมึงมีโอกาสได้ทำหรือว่าเราสามารถที่จะช่วยใครได้เราก็ต้องช่วยนะใช่ค่ะซึ่งเป็นเหมือนวัฒนธรรมองค์กรด้วยส่วนหนึ่งนะบ้านเนี้ยเป็นแบบนี้จริงๆเขาแบบซัพพอร์ตซึ่งกันและกันมากๆไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นบุ๊กลองบอกบ้างดีกว่าว่ามีมุมอะไรน่ารักของฟอสที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จริงๆบุ๊กว่าแฟนๆน่าจะรู้แหละบุ๊กก็จริงๆบุ๊กก็พูดหลายๆแบบหลายๆรายการหรือหลายๆรอบแล้วพี่ดาวใช่ก็คือฟอสเขาเป็นคนคือเห็นอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนแบบแข็งก้าวนู่นนี่นั่นหรือแบบเป็นคนโพกภาคอะไรเงี้ยแต่จริงๆฟอสเป็นคนเขาเรียกว่าใส่ใจคนเก็บรายละเอียดคนว่าคนเนี้ยอาจจะเศร้าอยู่เขาก็จะรู้ว่าแบบต้องเข้าไปพูดยังไงนะต้องใช้วิธีไหนหรือบางทีแบบสมมติตัวบุ๊กหรือว่าใครเนี่ยพูดจาไม่ดีอย่างเงี้ยพูดจาแบบไปกระทบไปพูดถึงอีกฝ่ายแล้วรู้สึกเหมือนอีกฝ่ายจะรู้สึกไม่ดีฟอสก็จะเข้ามาเฮ้ยไม่ควรพูดแบบนี้นะคนอื่นเขาอาจจะคิดแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือดูเผินๆภายนอกเหมือนเขาจะไม่ได้สนใจอะไรแต่จริงๆแล้วเขารับรู้ได้ใช่เป็นคนเหมือนเขาเรียกละเอียดอ่อนปะละเอียดอ่อนพูดถึงบุคลิกของฟอสเมื่อกี้พี่แนนว่าก็เหมือนคล้ายๆกับตัวละครที่คุณได้ในซีรีส์ปะก็ดูเป็นคนโผงผางดูเป็นคนไม่ได้ค่อยแคร์ใครอะไรเงี้ยจริงๆดูภายนอกนะจริงๆคือผมไม่จะบอกว่าไม่แคร์ก็ไม่ใช่คือผมมาแคร์ทุกคนแหละแต่ว่าผมเป็นคนพูดแล้วจบหมายถึงว่าคือผมไม่มีฟิลเตอร์ว่าแบบว่าผมไม่มีซับเทคคือถ้าผมเตือนคือผมเตือนถ้าผมห่วงคือผมห่วงถ้าผมบอกให้หยุดก็ต้องหยุดอะไรเงี้ยบางอย่างสมมุติว่าคือเป็นคนพูดชัดเจน
เป็นคนแบบเป็นคนเคลียร์แบบว่าไม่มีอะไรอะไรเงี้ยผมเป็นคนแบบเคลียร์ต่อหน้าด้วย ก็อ่านง่ายๆเลย ใช่ ฉันรู้สึกอะไรฉันแสดงออก คืออย่างเมื่อก่อนอาจจะเคยทะเลาะกับบุ๊กอย่างเงี้ยผมก็พูดเลยว่าแบบอย่างนี้กูไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นคนชัดเจนเพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบให้มันไม่ชอบอะไรคาราคาซังอ่ะสมมติว่าเหมือนปัญหามันอยู่ใต้โต๊ะแล้วมันก็ทบไปเลยวันหนึ่งมันก็กลัวจะระเบิดแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือไม่ได้อยากจะแบบว่าเอาเรื่องมาติดใจด้วยก็อยากให้มันจบเป็นเรื่องๆไปใช่คือก็คือเหมือนคุยกับบุ๊กว่าบางอย่างอ่ะถ้าสมมติว่าเรามีอะไรอ่ะถ้ามึงไม่ชอบอะไรมึงบอกเลยถ้ากูไม่ชอบอะไรกูบอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งก็มีหลายๆครั้งที่แบบว่าผมอาจจะไม่ได้ระวังไปทำให้เขาเสียความรู้สึกเขาก็พูดว่าเขาไม่โอเคผมก็จะโทรไปเลยว่าผมขอโทษอะไรเงี้ยไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนั้นน่ารักแต่ทำไมคู่เราจะเป็นอย่างนั้นครับคือทะเลาะกันนะแต่ว่าห่างกันไปก่อนเราจะไม่ค่อยเวลาทะเลาะกันเราจะรู้ละอยู่ในใจบุ๊กก็รู้ว่าฟอสก็ไม่ชอบตัวบุ๊กก็ไม่ชอบเราจะเงียบๆกันไปสมมติให้มันเย็นลงเราก็ทำให้ตรงนั้นมันจบก่อนเราทำงานตรงนั้นให้มันเคลียร์ให้มันจบก่อนเพื่อแบบคนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องมารับรู้เรื่องพวกเราสองคนอะไรเงี้ยเพราะว่าบุ๊กรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องหลังบ้านของเราสองคนมันเป็นเรื่องแค่เราสองคนนะใช่แล้วเราทำทุกอย่างตรงนั้นให้จบก่อนแล้วเราอาจจะแยกกันไปสักวันหนึ่งเราอาจจะค่อยกลับมาคุยกันอาจจะทักไลน์ไปโทรไปหรือแบบส่วนมากจะบุ๊กกับฟอสจะเจอกันเกือบทุกวันนะครับแบบเวลาทำงานแบบช่วงที่มีงานใช่ไหมครับใช่ก็อีกวันหนึ่งเจอกันที่งานก็อาจจะแบบไปขอโทษขอโพยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะพี่แนวว่ามันทำให้แบบนี้มันทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันอยู่ได้แบบยาวๆโดยที่ไม่ต้องมานั่งแบบอึดอัดใจกันด้วยใช่เมื่อกี้จะถามถึงในซีรีส์คือหมายถึงว่าแบบอย่างตัวจริงอย่างเงี้ยฟอสจะเป็นคนแบบตรงๆเคลียร์แต่ว่าทำไมในซีรีส์คือกว่าที่คุณจะแบบเข้าหาเขาแบบดีๆได้ทำไมคุณจะต้องดูอารมณ์เสียมูดดี้ตลอดเวลาซึนไงซึนแบบซึนมากพี่อาร์คซึนพี่อาร์คเหมือนแบบจีบคนเหมือนแบบเหมือนเด็กประถมอะถูกไหมเด็กประถมเวลาแบบเราชอบใครอย่างเงี้ยเราเข้าหาเขาไม่เป็นเราต้องแกล้งมันเป็นฟิลเตอร์แต่มันแกล้งแรงเกินอย่างเช่นแบบตอนคุณเลี้ยงข้าวเขาอะแล้วเขาแบบขอบคุณเลยคุณบอกว่าเหมือนแบบซื้อข้าวให้หมากินอย่างเงี้ยเธอตอนอนุบาลบุ๊กแกล้งคนที่บุ๊กชอบเยอะกว่านี้อีกนะบุ๊กไปล้อจนเขาร้องไห้แต่บุ๊กคิดว่าเขาน่าจะชอบบุ๊กเลยใช่บุ๊กเลยมองพี่อาร์กเป็นเหมือนเด็กอนุบาลอ่ะในมุมมองของบุ๊กนะครับที่มองเข้าไปหาพี่อาร์รู้สึกว่าพี่อาร์เป็นคนจีบไม่เป็นอ่ะแล้วเวลาชอบใครก็แกล้งแบบเป็นผู้ชายแบบซึนๆอื่นๆแบบก็ชอบคนนี้ไม่รู้จะเข้าหาไงก็แกล้งซะเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเขาหยอดโป้งนี่เขาหยอดโป้งเลยนะหยอดจริงจังถ้ามึงชอบยังไงมึงก็บอกดิไอ้เข้าหาแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วตัวจริงเป็นไงไหมอะไรนะฮะตัวจริงเป็นไงไหมหมายถึงว่าถ้าผมจีบใครอะนะถ้าสมมติว่าผมชอบใครอย่างเงี้ยคุณแค่อยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวผมเข้าเองสมมุติว่าคุณไปเลี้ยงข้าวคนที่คุณจีบแล้วเขาขอบคุณคุณจะพูดว่าไม่เป็นไรไม่บอกว่าเหมือนซื้อข้าวให้หมากินอ๋อไม่คือถ้าเราจีบใครเราคงพูดดีๆกับเขาแหละอะไรเงี้ยคงไม่ได้ไปทำกิริยาอะไรที่มันไม่ดีเขาไปรู้สึกเนกาทีฟกับเราแต่ในเรื่องคุณทำนะใช่มันในเรื่องคาแรคเตอร์แต่เขาชอบนะโดนด่านี่ชอบใหญ่เลยนะในคาแรคเตอร์ชอบแล้วเรื่องจริงชอบไหมเรื่องจริงชอบไหมเพราะว่าคุณก็เป็นหลักการนี้ตอนเด็กๆที่แบบถ้าชอบใครต้องไปแกล้งคนนั้นมีไหมมีคนมาแกล้งคุณบ้างไหมตอนเด็กอะแล้วเขาแบบชอบคุณอย่างเงี้ยมีไหมคุณเคยโดนแกล้งไหมแกล้งเหรอมีแต่เซลมากกว่าเซลแบบเราเดินผ่านแล้วเขาจะเซลอะไรอย่างเงี้ยเขาแซวว่าอะไรไปไหนสุดเราหล่อจังอะไรเงี้ยเพื่อนเราชอบนะอะไรดูน่าแกล้งนะแบบตัวขาวๆที่บอกคุณบอกแก้มแบบเหมือนโมจิอะไรเงี้ยเด็กๆแต่บุ๊กไม่ยอมให้ใครมาจีบบุ๊กก่อนทำไมอ่ะจริงๆเพราะอะไรบุ๊กเป็นคนชอบจีบก่อนอะถ้าชอบแล้วปักแล้วก็คือขอจีบก่อนใช่แต่จีบยังไงหมายถึงว่าเวลาเป็นคนจีบคนนะจีบยังไงผมถามแทนดีเจเนี่ยนะนี่เอาจริงป่ะบุ๊กเคยชอบคนหนึ่งมาประมาณ5 ปีกว่าจะบอกชอบอ้าวมึงจีบเขา5 ปีเลยเหรอไม่ได้จีบแค่ชอบอ่ะแอบชอบแล้วระหว่างนั้นทำอะไรบ้างแล้วทำไงก็ไม่ได้ทำอะไรก็ถ้าสมมติเป็นแบบช่วงเทศกาลก็จะแอบซื้อของให้โดยที่แบบเราไม่ได้ระบุว่าเราจริงเหรอใช่ครับแล้วสมัยป๊อปปี้เลิฟเลยอ่ะแล้วมันมีความสุขหรอหรือว่ามันเป็นความทุกข์หรือว่าเฉยหรือว่าอะไรเขามีแฟนบ้างไหมแบบ5 ปีเขาก็โสด5 ปีใช่แล้วก็มีคนมาชอบเขาอะไรเงี้ยแต่เนี้ยก็คือรู้สึกชอบเขาใช่ป่ะเราก็แบบสมมติวาเลนไทน์เราก็จะแบบส่งแบบบุ๊กชอบทำแฮนด์เมดสมัยป๊อปปี้เลิฟนะแบบก็จะทำแฮนด์เมดไปแล้วก็ไปให้เขาแต่เราไม่ได้บอกนะแต่เพื่อนเขาก็จะรู้แต่เราก็จะแบบให้เพื่อนเขารู้ว่าดีแล้วเพราะเผื่อเขาจะไปบอก
เป็นแผนการ แล้ว อัน ถาม แยบ จ ยล ริงๆคิดว่าตลอด5ปีอ่ะเขารู้ไหมคิดว่าเขารู้ปะ รู้เพราะว่าตอนเรียนจบอะไรก็บอกเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ เป็นจีบแบบเทคไทม์หรือเป็นจีบแบบเทคไทม์ จีบแบบไม่จีบ จีบแบบใช้เวลา บ๊อบบี้เลิฟแล้วนานมากแล้วครับ จีบแบบใช้เวลา โอเค ค่ะ โอเค อันเมื่อกี้พูดถึงฟอนต์ในเรื่องไปแล้วพูดถึงบุ๊กในเรื่องบ้าง ครับ มันดูมีความโก้มันคอมเมดี้มากเลยอะแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่านั่นก็คือบุ๊กจริง มันน่ารักน่าเอ็นดู เป็น มาก เป็นบุ๊กในเวอร์ชั่นที่สดใสขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วกันครับ ใช่ในน้องอาร์มจะเป็นคาแรคเตอร์แบบเป็นคนงงๆอ่ะบุ๊กว่าน้องอาร์มเขาจะเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรไม่เก่งด้านความรักดีกว่าบุ๊กคิดว่าอย่างนั้นนะคืออาร์มจะเป็นคนเก่งเรื่องของคนอื่นอะแต่เรื่องของตัวเองเวลาโดนพี่อาร์เข้ามาจีบเงี้ยก็ไม่รู้อ่ะด้วยความที่พี่อาร์มันเข้ามาแบบแปลกๆ มันก็ไม่น่ารู้หรอกนะ ใช่ เข้ามาแบบพี่อาร์กอะเนาะ ใช่ครับแล้วด้วยตัวอาร์มเขาก็มีอะไรบางอย่างจะต้องรอติดตามEPต่อไปว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบไม่เก็ตอะไรพวกนี้หรือแบบ แต่ EP 3เนี่ยน้องอาร์มรู้แล้ว รู้แล้วเขาก็ลุกหนักอยู่นะตั้งแต่2แล้ว กระ ปะ ซิบขนาดนั้นรู้แล้ว เธอแต่ว่า ไม่แต่เอาจริงป่ะเอาจริงป่ะในความรู้สึกบุ๊กนะคนในภาพมุมมองคนดูอาจจะรู้สึกว่าอาร์มรู้แล้วแต่สำหรับตัวบุ๊กที่เป็นอาร์มนะที่บุ๊กเป็นอาร์มเลยอะณเวลานั้นที่ถ่ายทำอะบุ๊กยังรู้สึกว่ายังโดนกวนตีนอยู่เลยด้วยซ้ำแค่มีบางจังหวะที่พี่อาร์คเข้ามาสบตาคือคนเราแบบอ้าวเขาหล่ออ่ะเขาหล่อเราก็แบบเฮ้ยก็มีแอบคิดนิดนึงว่าเขาจะแบบอะไรกับเราก็อาจจะเขินของเราไปเองแต่ว่าในความรู้สึกอาร์มนะตอนนั้นนะบุ๊กรู้สึกว่าเขาไม่รู้จริงๆเขายังไม่รู้บุ๊กรู้สึกว่าอาร์มยังงงอยู่ว่าการเข้าหาแบบนี้คืออะไรมันคือการกวนตีนหรือเปล่าแบบรุ่นพี่อ่ะพี่ดาวลองรุ่นพี่แบบคนหนึ่งที่แบบเป็นเหนือเดือนมากๆเขาคงไม่ได้มาจีบคนแบบเราหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบกูยังจีบไม่สนุกเลยอะไรอย่างเงี้ยกวนตีนปะวะแบบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จริงหรือพูดเล่นปะเนี่ยอันนี้ซื้อบื้อนะกูว่าใจเย็นผมรู้สึกงั้นจริงๆนะตอนที่ผมเล่นเป็นอาร์มอ่ะเข้าใจแล้วมีตั้ง24 EP ครับผมคือหมายถึงว่าเรื่องมันจะใส่แนวอื่นๆเข้ามาด้วยหรือว่ามันจะมีจุดพลิกผันหักมุมหรือยังไงคะมันก็ตามชื่อหนังสือเลยครับอย่างของเรามันจะเป็นวิศวกรรมประสาทมันก็จะเป็นการแบบว่าฟิลเตอร์หลักของพวกเราคู่เนี้ยก็จะจะเป็นกวนประสาทกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ของอย่างวิศวกรรมโยธาอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบว่ามันก็อีกแบบนึงครับใช่แล้วก็มีวิศวกรรมไฟฟ้าอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบจีบกันแบบโป้งๆเลยอีกแบบอะไรเงี้ยใช่แต่อีกคนเขามีแผลใจมาก่อนถ้าใครได้ติดตามเทเลอร์หรือทีเซอร์อะไรเงี้ยก็รับรองว่ามีหลายรสชาติให้ได้เลือกติดตามกันแน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีอีกเรียกว่าอีก1กิจกรรมมาให้ทั้ง2คนเล่นกันได้ค่ะพี่ดา เป็นเกมป่ะครับเป็นเกมคือวันนี้เนี่ยถ้ามองไปซ้ายขวาเราก็จะเห็นว่ามันมีบรรยากาศของการลอยกระทงเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เราลอยกระทงกันคือเราจะมีภารกิจให้นะคะคืนวันลอยกระทงให้ฟอสแล้วก็บุ๊กทำเลือกกระทงแล้วก็ฟังโจทย์จากกระทงให้ดีว่าจะต้องทำอะไรฟังโจทย์จากกระทงเหรอครับใช่เราจะมีทั้งหมด4กระทงอยู่ข้างหลังน้องเลยค่ะเลือกมาอันแรกอันไหนดีฟอนเลือกก็ได้ผมเอาซ้ายสุดแล้วกันไม่ต้องเอามาก็ได้ลูกนึกว่ามีการ์ดอยู่ข้างในหรือว่าอยากให้ถือไว้ไหมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอันนี้กระทงจริงอยู่ตรงนี้กระทงจริงไม่เป็นไรเพราะว่าติดสกอตเทปไปแล้วใช่นั่นน่ะสิเมื่อกี้เห็นอยู่กระทงอันนี้เนี่ยคือกระทงหลงเสน่ห์กระทงหลงเสน่ห์อันนี้จะให้ฟอสบุ๊กดีไซน์การถ่ายรูปคู่กันในคืนวันลอยกระทงตามคำคมที่ได้รับเราจะมีทั้งหมด4คำคมฟังคำคมให้ดีแล้วก็ครีเอทท่าทางได้เต็มที่เลยแฟนๆเตรียมแคปภาพได้เลยค่ะครับผมมันไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ขอเบิกกระทงค่ะอุ้ยนี่เรามีกระทงใช่อันนี้ที่น้องทำเมื่อกี้เอาที่ผมทำนี่ใช่ให้ก็เดี๋ยวเราฟังความรู้สึกเขาจะหลอกล่อนี่แหละภาพแรกนะคะกับแคปชั่นกระทงยังหลงเธอแล้วเมื่อไหร่ล่ะเธอจะหลงเรากระทงยังหลงทางเพื่อนว่ะเอาใหม่กระทงยังหลงทางแล้วเมื่อไหร่ล่ะเธอจะหลงเราและอันนี้ก็คือเหมือนฟิลบุ๊กไปลอยกระทงแล้วฟอสก็ถ่ายรูปบุ๊กแต่ว่ามีแคปชั่นนี้เป็นฟิลเตอร์อยู่ไม่มันคือการถ่ายรูปคู่กันน้องก็ทำท่าตามโจทย์ที่ได้รับโจทย์ก็คือเมื่อไหร่จะหลงกันเมื่อไหร่จะหลงอะไรนะหลงเราเหมือนจะจีบกันนิดนึงเหมือนเราก็ทำท่าจีบอะไรเงี้ยมีซับเทคว่าเดี๋ยวมึงก็ชอบกูอะไร
นี่ครูต้องแปลไทยเป็นไทยใช่ไหม มันก็น่าจะฟิลประมาณว่าเหมือนหนุ่มสาวไปลอยกระทงกันปุ๊บแล้วก็เจอกันแล้วก็แบบ ลองดูทำเลย ลองถ่ายเป็นแบบทีละภาพทีละรูปเป็นรูป ค่ะ ไป รูปแรกกระทงยังหลงทางแล้วเมื่อไหร่ล่ะเธอจะหลงเรา ฟิลแบบอันนี้เป็นริมตลิ่งกำลังจะลอยปุ๊บริมบึงกูให้ริมบึงเลย ริมบึงปุ๊บ ริมบึง กำลังจะลอยปุ๊บแล้วก็ปิ๊งปุ๊บ เอ้ย ทันไหมฮะ เล่นสุดให้จริงชอบมาก มันสปาร์กกันตอนลอยกระทงที่ปีนี้ผมลอยกับคุณนะแล้วเมื่อไหร่เธอจะหลงเราล่ะ สักพักกระทงคว่ำ กระทงปล่อยแม่ ยังไม่ทันไปเลยไอเด็กตัวเล็กอะ วิ่งมาจับ รอละ เก็บเหรียญ เมื่อไหร่อันที่สองนะคะแคปชั่นคือกระทงมันหนักรับสมัครคนช่วยถืออันนี้ลอยด้วยกันไหมเป็นลอยด้วยกันเพราะกระทงมันหนักใช่ กระทงมันหนักเอาของผมก็ได้รับสมัครคนช่วยถือไง หนักจริงเลย เดี๋ยวผมขอตัดเล็บเข้าไปก่อนนะโอเคครับเฮ้ยเขาเหรอเขาทานครับทำอะไรอ่ะมันเพื่ออะไรทำของเหรอมันเหมือนการสะเดาะเคราะห์ป่ะครับเวลาเรากระทงอ๋อเหรอใช่พี่แนนมันดูน่ากลัวจังวะเดี๋ยวนะ กูเคยได้ยินเหรียญนะบ้าเหรียญบาทอะสะเดาะเคราะห์โยนให้ความทุกเหรียญไปกับบาทจริงปะกูไม่เคยได้ยินใครนี่ไงตัดเล็บจริงด้วยเธอเห็นไหมตัดเล็บแล้วก็ดึงผมสมัยใช่เวลาสมัยก่อนผมไปลอยกับยายอะไรเงี้ยยายก็จะให้คุณไกลไปตัดตกใจเนื่องว่าไม่ต้องตกใจทำต่อเลยลูกลอยต่อเลยกระทงมันหนักโอ้ยรับสมัครคนช่วยถือดีน้องมันหนักมากไหมโจทย์ต่อไปค่ะครับไม่ต้องไปลอยกระทงคนเดียวมาลอยเฟี้ยวกับผมดีครับคิดไงดีลอยเฟี้ยวเราจับมือแล้วก็ลอยกระทงไหมยังไงต้องยังไงลอยเฟี้ยวให้น้องเฟี้ยวอะไรนะครับไม่ต้องไปลอยกระทงคนเดียวมาลอยเฟี้ยวกับผมดีค่ะมันต้องกวนๆหน่อยกวนถือก็ได้ทำหน้ากวนๆนะกวนลอยเฟี้ยวแบบให้ลอยแล้วก็เฟี้ยวอยู่นะโอเคมาที่ข้อความแคปชั่นที่4ครับผมชอบมากเบื่อแล้วกระทงอยากโดนกระโดดกอดจังเลยค่ะเดี๋ยวมันไม่มีความคล้องจองเลยฝืนมากฝืนไม่ได้เบื่อแล้วกระทงอยากโดนกอดอยากโดนกระโดดกอดจังเลยครับมันไม่มีสัมผัสนอกสัมผัสในเลยจะเป็นเบื่อแล้วกระทงอยากกระโดดกอดจังเลยครับดีกว่าไหมอันนี้คือคุณตามใจตัวเองล้วนๆเลยนะเบื่อแล้วกระทงอยากยังพยายามชี้แจงถ้างั้นเอาอีกแล้วเบื่อแล้วกระทงอยากดงกระดกกอกจังเลยครับโอเคพอนะขอบคุณมากเลยนะเป็นสแลงเราโอเคอันนี้ค่อยโอเคหน่อยบุ๊กกอกเลยเพื่อนชอบที่ไม่มีความเขินอะไรใดๆทั้งสิ้นต้องกอดเหรอต้องกอดโอเคนะแฮปปี้นะเป็นวันลอยกระทงจะมีใครเอาท่านี้ไปลอยกระทงไหมอยากรู้มากเลยเดี๋ยวก็มีคนเขียนแคปชั่นตามแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนส่งไปให้แฟนๆฝากด้วยเลือกกระทงอันต่อไปเลยครับบุ๊กเอาขวาสุดก็ได้ครับขวาสุดกระทงศักดิ์สิทธิ์ค่ะโจทย์ข้อนี้นะคะเราจะขออัญเชิญแม่น้ำเข้ามาในสตูของเราแม่น้ำเลยเหรอครับใช่นี่แน่ทุกคนจับตาดูแม่น้ำให้ดีนะคะสายน้ำอันพริ้วไหว2 3เอกลักษณ์วิจิตรไทยแม่น้ำแล้วเดี๋ยวเราต้องอย่างนี้ป่ะครับเป็นแม่น้ำสีน้ำเงินนะคะเดี๋ยวเราจะมีกระดาษให้ฟอสบุ๊กเขียนด้วยความตั้งใจอธิษฐานสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงในอีก10 ปีข้างหน้าครับของกับอีกฝ่ายนะครับเป็นสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นจริงกับอีกฝ่ายใน10 ปีข้างหน้าเขียนเสร็จแล้วก็เอาคำขอพรใส่กระทงแล้วก็ลอยได้เลยโอเคได้ครับโอ้เวลี่คิวนะระหว่างนี้ที่รอกันอยู่เดี๋ยวขอไปอ่านใน X หน่อยว่าแฟนๆน้ำอย่านิ่งน้ำอย่านิ่งรู้ว่าดึกแต่น้ำอย่านิ่ง10 ปีแล้วโอ้รู้ว่าดึกแต่น้ำอย่านิ่งว่ะน้ำให้มันพิ้วไหวหน่อยมันพิ้วไหวเลยมันไม่ไปผ้ามันแข็งแล้ววันนี้ลมมันแรงด้วยนะฝนตกน่ะสักพักนึงจะโดนศอกน้ำเข้าหน้าแน่นอนตอนนี้น้องกำลังเขียนอย่างตั้งใจนะคะฟอสเสร็จแล้วหรอครับง่ายๆแล้วกันเดี๋ยวรอน้องบุ๊กสาธุขอให้เป็นจริงเนาะถ้าอย่างนั้นขอฟังคำอธิษฐานของบุ๊กก่อนว่าของฟอสก่อนว่า10 ปีข้างหน้าอยากให้เกิดอะไรขึ้นกับบุ๊กค่ะอีก10 ปีข้างหน้าขอให้บุ๊ก
มีเงิน 1,000 ล้านบาท โอ้ยบอสบุ๊ก ถูก ต้องหาได้ปีละ1,000 ล้านปีละ10 ล้านไหมหรือว่าปีละ100วะ ปีละ100 ปีละ100หาได้ปีละ100ไม่แน่หรอกเขาอาจจะแบบทำอะไรแล้วเขาก็แบบรวยกัน ใช่ไม่ยากหรอก1,000 ล้านเลยเหรอ เดี๋ยวต้องใส่ลงไป ใส่กระทงหน่อยเสียบไว้หน้าของบุ๊กนะครับขอให้ฟอสมีบ้านอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้มีคนรักเยอะๆแล้วก็มีเงินจนใช้ไม่หมดเลยโอ้บ้านอย่างที่ตั้งใจคือหมายถึงยังไงคะบ้านสัก100 ล้าน100 ล้านตารางวาเหรอเงินใช้ไม่หมดแล้วครับใช้ปีละประมาณ100 ล้านแล้วกันยันตายปลูกเขาหน่อยไปทำอะไรขุดบ่อน้ำมันปะเนี่ยสุราษฎร์ประเทศไทยโอเคเดี๋ยวให้น้องๆลอยกระทงพร้อมกันค่ะแม่น้ำนะครับแม่น้ำวันเพ็ญเดือน12น้ำกระนองเล่นตะลิงว่าเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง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 กันแล้วขอเชิญน้องแก้วโอ้ยขอไว้ไม่ได้โอ้โหไปก่อนโอ้โหเด็กเก็บกระทงนี่โอ้ยไวจริงเนาะโอเคขอบคุณสายน้ำนะคะขอบคุณสายน้ำฉันชอบมากเลยอ่ะจริงฉันเขาตั้งใจนะเกียร์กันนะถึงแม้ว่าจะเขินๆกันนิดหน่อยเหลืออีก2 กระทงครับน้องเลือกเลยลูกผมเอาอันสีเขียวสีเขียวนะคะให้เลือกสุดท้ายก็คือต้องเล่นหมดอยู่ดีอ่ะถูกใช่ให้เลือกเป็นกิมมิคแน่นอนว่าคืนวันลอยกระทงแบบนี้ฟอร์ดบุ๊กจะต้องไม่พลาดแวะไปเวทีรำวง3 ชาติเพลงแดนซ์โจกันหน่อยเพราะกระทงอันนี้คือกระทงใส่โจรู้แล้วสถานการณ์คือเพื่อนรัก2 คนอย่างฟอสบุ๊กไปเที่ยวงานลอยกระทงด้วยกันได้ยินเพลงหนึ่งดังขึ้นมาแล้วทั้ง2 คนก็เต้นด้วยกันแบบไม่สนโลกเพราะโลกใบนี้มีแค่ฟอสกับบุ๊กจะเต้นสุดแค่ไหนโชว์ลีลาได้เลยและเพลงก็คือเราโต๊ะนี่ใช้ต่อไหมครับใช้ต่อลูกใช้ต่อนะครับแต่ว่าก็เต็มที่ได้ในสไตล์น้องเครื่องส่งสัญญาณอะไรนี่ใช้ต่อหมดไปเลยครับเดี๋ยวพี่ดาวบอกพี่ถ่ายเองสดนะงั้นเราสดโลกนิดนึงแล้วกันเนาะพร้อมไหมครับผมพร้อมนะมิวสิกค่ะไปค่ะมูเด้งใส่ก้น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 มูเด้งใส่ก้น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 มูเด้งฮึบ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 มูเด้งฮึบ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 แม่จ๋ามาเล่นกับหนูหน่อยนะแม่อย่ามัวแต่กินสิเล่นกับหนูหน่อยนะแม่จ๋ามาเล่นกับหนูหน่อยนะแม่มาเล่นกับหนูหน่อยเต็มตัวจะเด้งจะเด้งจะเด้งมูเด้งมูเด้ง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 มูเด้งมูเด้งเด้งเด้งมูเด้งมูเด้งเด้งเด้งมูเด้งมูเด้งเด้งเด้งขอบคุณที่ทำจริงจังทุกอย่างซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องขนาดนี้ก็ได้ไม่เคยเกรงใจแขกรับเชิญขนาดนี้มาก่อนเลยแต่ดีใจเห็นเขามีความสุขไงเขามีการแบบเตรียมท่าที่เตรียมแต่ไม่ได้เตรียมใช่ว่าสควอตอีกเมื่อกี้อธิบายให้คุณผู้ฟังดูฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจังหวะที่เราจะมีท่าตีมันมีการเข้าใจผิดอะไรกันเกิดขึ้นฟอสน่าจะไม่ฟอสน่าจะไม่เก็ตท่าเต้นที่เขาตีตูดฟอสเคยดูสตีเล็กปะเรามันมาจากสตีเล็กคืออะไรใช่ไงสตีเล็กคือเป็นหนังแบบว่าที่หนังนานแล้วแต่ว่ามันดังมากใช่มี LGBTQ ที่แบบว่าเป็นแบบว่า LGBTQ ทั้งหมดเลยแล้วก็ตบวอลเลย์บอลกันแข่งคุณละทานบุกทันใช่ป่ะพี่ติ๊กป่ะวะแล้วเขาเต้นเชียร์ท่านี้เหรอติ๊กเจดนะใช่แล้วก็ฉันเต้นเชียร์ท่านี้กันอาจจะแบบเคยดูแต่ว่ามันนานแล้วนานจริงขอออกซิเจนให้น้องลูกบุกด้วยนะคะตอนนี้ใส่เต็มเวอร์สุดท้ายกระทงหลงเธอค่ะกระทงหลงเธออันนี้จะเป็นกระทงที่แบบอินกับซีรีส์จะขอให้ฟอสบุ๊กสวมบทเป็นอาร์กับอาร์มของคุณแล้วก็คีปคาแรคเตอร์ไว้นะคะสถานการณ์คือมันใกล้วันลอยกระทงแล้วอาร์มจะชวนลุงรหัสอย่างอาร์คเนี่ยไปลอยกระทงแต่อาร์มก็ปากแข็งไม่ได้ชวนตรงๆอาร์ก็รู้ทันว่าเขามาชวนก็เล่นตัวแต่สุดท้ายก็ตกลงยอมไปลอยกระทงกับอาร์มได้ครับทันอยู่ครับมานะแต่ว่าคีปคาแรคเตอร์ด้วยนะพี่อาร์คสิงล่างพี่อาร์คว่าพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่นะวันอะไรของมึงพรุ่งนี้
รุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้15มีอะไรมันมีงานวัดอยู่ตรงเกษตรอ่ะพี่นัท ทำไม ไปเที่ยวกันไหมอยากไปหาอะไรกินอ่ะไม่ไปขี้เกียจคนเยอะไม่ชอบไม่ช แป๊ อ บบ เดียวเอง คนเยอะ ไหนบอกว่าเป็นพี่ละเป็นลุงอาหารแล้วดูแลอย่างดีไง ก็ดูแลแต่ว่าคนมันเยอะกูไม่ชอบคนเยอะไง โอ้คนเยอะอะไร คนไม่กี่คนเอง เป็นล้าน ไปหน่อยนะ ไม่เอา แล้วเดี๋ยวเลี้ยงข้าว ไม่ไป เฮ้ยไม่ไปก็ไม่ไป เฮ้ยพยายามหน่อยดินิดนึง คิดไม่ออกแล้ว มันคือเรื่องเป็นอีกอย่างดีเหมือนอะมันใช่เลย มันจะต้องปฏิเสธก่อนต้องแข่งขืนก่อนเนาะ แต่พอเขาไม่ง้อปุ๊บเป็นไง พยายามหน่อยโอเคเกมหมดแล้ว เดี๋ยวเราเบรกกันนะคะ เดี๋ยวหลังเบรกกลับมารับสายหน้าไมค์กันใครอยากคุยกับ Facebook ก็ 02-665-8373 นะคะ EFM Fandom Live EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว เก็บโอกาสจากหุ้นนวัตกรรมให้ครบกับ BBLAM B Innotech ลงทุนกระจายในหุ้นเทคพื้นฐานดีเน้นสหรัฐ B Asia Tech ลงทุนหุ้นเทคเอเชียตลาดใหญ่ของแหล่งผลิตพัฒนาและความต้องการใช้ B Future ลงทุนหุ้นเทรนด์อนาคตตามเทค AI B Care ลงทุนในหุ้นนวัตกรรม Healthcare ถ้าต้องการใช้สิทธิลดหย่อนภาษีด้วยเลือกกองทุน RMF และ SSF ลงทุนง่ายผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพกองทุน RMF SSF ชำระผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพได้โทร 026746488 กด 8กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน Promise แค่ให้ฉันดูแลตัวเธออย่างดีอย่างนี้ อาหารแมวพรามี่ผลิตจากปลาเนื้อขาวไม่เติมเกลือตัวแน่นขนสวยเจ๊เลือกอาหารแมวพรามี่ นี่แกพาใครมาปาร์ตี้ด้วยอะ มาสด้าเองขอฉลองด้วยคนค่ะมาสด้าเยเอ็นปาร์ตี้ข้อเสนอมอเตอร์เอ็กซ์โปมอบให้คุณก่อนใครรับส่วนลดสูงสุด 200,000 บาทหรือดอกเบี้ยต่ำสุด 0% นานสูงสุด 84 เดือนจองวันนี้รับฟรีลำโพง JBL Clip 5 มูลค่า 2,790 บาทและครอบครัวมาสด้าฟรีบัตรน้ำมันสูงสุด 30,000 บาทมาสด้าเยเอ็นปาร์ตี้ข้อเสนอใหญ่ได้รถใหม่ดังใจถึง 29 พฤศจิกายนนี้ที่โชว์รูมมาสด้าพาฉันไปจองด้วย Promise เธอจะกลายเป็นแมวที่สุขภาพดีอย่างนี้ อาหารแมวพรามี่ผลิตจากปลาเนื้อขาวไม่เติมเกลือตัวแน่นขนสวยเจ๊เลือกอาหารแมวพรามี่ พาไปมูขอพรนครแห่งยักษ์ณวัดบางชันตามรอยท้าวเวสสุวรรณ4 หน้าหนึ่งเดียวในโลกมูใหญ่ยักษ์พร้อมกันในขชาพาไปมูเสาร์นี้ 5 โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube A Time ดูดี Facebook และ TikTok ขชาพาไปมูร่วมมูโดยเซวาน้ำตกสมแดงรูขุมขนแลดูกระชับผิวดูอิ่มน้ำหาซื้อที่วัดสันและร้านค้าชั้นนำไฮลักซ์รีโวกระบะประหยัดน้ำมันเศรษฐีดีโดเศรษฐี4 ผ้าลุ้นโชค3 ต่อรวมมูลค่ากว่า5 ล้านบาทถึง 30 พฤศจิกายนนี้พ่อเมื่อยแม่ปวดลูกถูกแมลงกัดต่อยยาหม่องตราเสือทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทาน้ำมันพืชมรกตเมนูไหนก็อร่อยด้วยน้ำมันพืชมรกตรับรองจะติดใจและเมื่อไอและมีเสมหะละลายเสมหะบรรเทาไอด้วยโซแมกมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ Catty Pals Catty Pals ให้ทุกมือมีความหมาย Catty Pals Catty Pals ให้ทุกมือดีกว่าใครอาหารแมวต้อง Catty Pals Catty Pals Catty Pals อาหารมื้อพิเศษสำหรับแมวความสุขสำหรับคุณอาหารเปียกแมวซอฟต์เจลลี่เนื้อนุ่มต้อง Catty Pals Rich EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว กาแฟยังใส่นม ถึงหน้าผมจะไม่คม แต่ผมใส่ใจนะครับ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM Fandom Live ได้นะ เนี่ยเปิดไมค์เลยเปิดไมค์ให้คุณผู้ฟังรู้เลยว่า อันนี้เข้ารายการยังครับ เจ้าละครับ ครับ ให้คุณผู้ฟังรู้ว่าน้องๆอยากเป็นดีเจ ใช่น้องแจ้งเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเรามารับสายหน้าไมค์กันดีกว่านะคะน้องบุ๊กน้องฟอร์ดได้ยินเสียงตัวเองไหมลูก ฮัลโหลไม่ได้ยิน ไหมครับได้ยินปะ ไม่ได้ยินจ้ะ เบิร์ดทำไมนี่ไม่ได้ยินอ่ะ ฮัลโหลจ้า ที่นั่นก็ไม่ได้ยินเสียบอ้าวจริงเหรอเธอได้ยินเพิ่มขึ้นยัง ฮัลโหลครับอ๋อได้ยินแล้วนิด ได้ เดี ยิ ยวน แล้วโอเค ฮัลโหลครับได้ยินครับ
โลครับอ๋อต้องใกล้ไหมค์ สายแรกค่ะ คุณจี ครับผม จี้ ได้ยินแล้วครับ โอเค สวัสดีครับพี่จี้สวัสดีครับพี่จี้ พี่จี้สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีครับ ผมเพิ่มเสียงนิดนึงได้ไหมฮะ เนี่ยพี่เราเปิดให้ละแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้อาจจะเพิ่มไม่ได้อ่ะ อ๋อโอเค ได้ยินไหม เป็นรฮะ ชัดไหมลูก ฮัลโหลครับพี่จี้ พี่จี้ ชัด ทัก ชัด ทายอีก แจ๋ว รอบ ฮะ นึงได้ไหมคะ สวัสดีครับพี่จี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่จี้ตามฟอสบุ๊กมานานแค่ไหนแล้วคะ น่าจะปีกว่าใกล้2 ปีแล้วมั้งคะ รู้จักกับพวกเราตอนซีรีส์เหรอครับ หรือว่างาน LOL หรือว่าอะไรยังไงครับ เริ่มรู้จักชอกาเชค่ะ อ๋อ ไปโดนเขาตกมายังไงคะชอบอะไรในตัวเขา จริงๆ ตอนแรกยอมรับว่าชอบจากบทบาทในเรื่องอะค่ะน่ารักมากๆแล้วก็แต่ว่าพอได้ออกมาตามนอกเหนือจากในเรื่องก็คือตามรายการหรือว่าตามโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าโอเคเขามีความแตกต่างจากซีรีส์พอสมควรเลยแล้วก็มันเป็นคิดว่าเป็นตัวตนที่มันก็เป็นเสน่ห์ของเขาทั้งคู่ซึ่ง2 คนก็ต่างกันไปอะค่ะคนนึงก็กวนคนนึงก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ตามมาเรื่อยๆ ค่ะพี่จี้หน่อยดีกว่าว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในสายตาพี่จี้เป็นแบบไหนเป็นแบบรักกันหรือว่าชอบหยุ่มกัน จริงๆคิดว่าเขาสนิทกันค่ะก็เลยแบบยังตีกันแล้วก็กลับมารักกันได้เรื่อยๆค่ะแล้วคงรักกันมากๆเลยค่ะวันนี้พี่จี้มีเตรียมอะไรมาบอกกับทั้งคู่ไหมคะจริงๆพูดซึ้งๆไม่ค่อยเก่งค่ะแต่ว่าอยากบอกว่าดีใจมากๆที่ได้มารู้จักฟอสกับบุ๊กนะคะก็จริงๆก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ตามมานานขนาดนี้ก็แต่ว่าก็ไม่เคยเสียใจที่ได้มาตามเลยแล้วก็อยากให้ทั้งฟอสกับบุ๊กก็เป็นตัวของตัวเองอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะก็เชื่อว่าหลายๆคนรักที่ฟอสกับบุ๊กเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแบบไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ยังไงก็จะคอยเป็นกำลังใจให้เรื่อยๆนะคะครับขอบคุณมากครับ พี่จี้ ขอบคุณมากครับดูแลสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจตัวเองด้วยนะครับขอให้พี่จี้มีความสุขในทุกๆวันเหมือนกันนะครับผมครับผมเหมือนบุ๊กทุกอย่างเลยครับ ชัดเจนก็พี่เพสโอเคพี่จี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่จี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะครับ ครับสายต่อไปอุ้ยชื่อน่ารักจังชื่อคุณ อั่งเปา เปา ใช่น้องอ่างเปาที่ตึกเราปะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณอั่งเปา น้องเปาสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณอั่งเปาได้ยินครับทักทายน้องๆได้เลยสวัสดีนะฟอสกับบุ๊ก สวัสดีครับ อันนี้เป็นมัมมี่หรือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นน้องครับเป็นโพแฟนสาวฟอส อ๋อโพแฟนสาวฟอสแล้วครับ สวัสดีครับเตงอั่งเปาสวัสดีเตงมันมีโพอะไรบ้างอ่ะนอกจากโพแฟนสาวแล้วอ่ะพี่สาว พี่สาวมีน้องสาวมีเพื่อน มัมหมีมัมหมา มัมหมา แต่พี่เด็กจะหล่อมากนะอุ้ยเหมือนมาจีบเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไปอ่ะคุณอั่งเปาเห็นด้วยกับชื่อรางวัลของเราในวันนี้ไหมคะ A Better Half มากกว่าครึ่งชีวิตฉันคือเธอเห็นด้วยมากๆเลยค่ะช่วยทำซีรีส์ให้ด้วยเลยได้ไหมเอาชื่อนี้เลยเนาะเอาชื่อนี้เลยให้ฟอร์ดบุ๊กเขียนพล็อตเรื่องได้เลยค่ะแต่ถ้างั้นเดี๋ยวให้คุณอั่งเปาลองแบบเสนอพล็อตเรื่องมาสั้นๆได้ปะโอ้โหนึกไม่ออกอ่ะชีวิตจริงมันยิ่งกว่านิยายแล้วอ่ะแล้วดูซีรีส์เป็นไงบ้างคะรีวิวหน่อยสิก็ดูแล้วก็แบบมันก็หน้าหมั่นมือเหมือนกันนะถ้าเป็นพีอาร์ก็คงเนี่ยพีอาร์ก็ขี้แกล้งเกินชอบเขาว่ามันมือว่าแบบมันอ่ะดูหน้าแกล้งดูหนุกนิบดีค่ะค่ะแล้วยังไงน้องอาร์มจะรู้กี่โมงน้องอาร์มเหรอกี่โมงคะต้องรอติดตามจะรู้กี่โมงเดี๋ยวรู้แน่นะจะรู้กี่โมงอั่งเปาแล้วถ้าเราโดนจีบแบบนั้นเราทำไงอ่ะอุ้ยเขินขึ้นมาเลยเหรอพูดไม่ออกเวลาคิดถ้าพี่อยากจีบนั้นชอบไหมฮะไม่น่านะป้าผมบอกแล้วเห็นไหมน้องอาร์มก็ไม่แปลกอ่ะที่น้องอาร์มจะแบบงงว่าอันจริงไม่จริงใช่อันนี้อาจจะไม่ทางนี้อาจจะไม่งงแต่ก็คืออาจจะหนีไปเลยแล้วอาจจะบอกเพื่อนว่าแบบมึงจัดการให้ครูที
จัดการนี่หมายถึงยังไงฮะ เก็บ ลุมกระทืบพี่อาร์กอะฮะ หรือว่าจัดการก็คือเพื่อนเอาไปเลย กันออกไปหน่อยอย่างเงี้ยเหรอคุณอ่างเปาคะไหนๆเรา แฟนไม่น่าจะทำอะไรได้ขนาดนั้นนะอ่ะคุณอ่างเปามีอะไรจะบอกกับน้องๆเป็นพิเศษไหมคะ ค่ะก็อยากให้ช่วงนี้งานเยอะเนาะอยากให้ดูแลสุขภาพ แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันหาเวลาแบบเหมือนกับว่าช่วงที่แบบวันนี้ถ้าวันนี้ไม่มีงานอยากให้ได้พักผ่อนให้เต็มที่ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้ค่ะขอให้แบบไม่ต้องห่วงว่าแฟนคลับจะรักตัวเองหรือเปล่าหมายถึงว่ารักแฟนคลับรักตัวของตัวเองนะคะคือแฟนคลับรักตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าคือแฟนคลับก็อยากจะรักฟอร์บุ๊กให้ได้มากเท่าที่รักตัวเองเหมือนกันนะคะทั้งสองคนมีอะไรทุกคนรักฟอร์บุ๊กมากๆแล้วก็อยากให้ฟอร์บุ๊กภูมิใจในตัวเองเยอะๆทำอะไรแฟนคลับพร้อมจะซัพพอร์ตเสมอค่ะแล้วก็เคารพการตัดสินใจของทั้งสองคนอยู่แล้วโอเคครับก็ขอบคุณพี่อ่างเปามากๆนะครับยังไงก็ขอให้ทุกพรที่พี่ให้ผมมานะครับกลับไปหาพี่เป็นร้อยเป็นพันเท่านะครับยังไงก็มีความสุขในทุกๆวันแล้วกันครับผมก็มีความสุขเยอะแหละแฮปปี้ครับครับน่ารักบุ๊กพูดอะไรกับพี่อ่างเปาหน่อยไหมครับผมก็จริงๆถูกแล้วแหละที่พี่อ่างเปาบอกอ่ะคือบุ๊กอ่ะคอยบอกเสมอแหละคอยบอกแฟนๆทุกคนบอกว่าอย่าเอาความสุขไปผูกกับคนอื่นมากเกินไปครับบุ๊กตัวบุ๊กกับฟอสหรือว่าใครก็ตามที่เราชอบแบบเราก็ไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งเราจะทำให้คุณหรือใครรู้สึกผิดหวังหรือรู้สึกแย่ไหมมันอาจจะเป็นวันที่บุ๊กรู้สึกไม่สบายแล้วแบบบุ๊กอาจจะไม่ได้รีแอคหรือไม่ได้คุยด้วยหรือแบบอาจจะชายตามองหนีไปแล้วกลายเป็นว่าวันนั้นเป็นแบดเดย์ของเขาอะซึ่งบุ๊กไม่อยากให้ตรงนั้นมันเกิดขึ้นครับบุ๊กอยากให้รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนรักตัวเองให้มากกว่าที่แบบรักเราอยู่แล้วครับหนอคุณอ่างเปาโอเคไหมคะโอเคค่ะขอบคุณนะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายเต็งสวัสดีค่ะมากันที่สายสุดท้ายสวัสดีคุณไม้ค่ะสวัสดีค่ะพี่ไม้สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณไม้สวัสดีค่ะโพไหนคะเป็นพี่สาวเป็นน้องเป็นเพื่อนหรือเป็นแม่ดำดวนเป็นมาม่าเป็นมาม่าก็เป็นลำยองอะสิอุ้ยได้เลยนะคะพร้อมค่ะเป็นลำยองคือยังมาม่าเข้าใจแต่เป็นลำยองคืออะไรอ่ะคือบุ๊กตั้งเล่นๆนะบุ๊กตั้งเล่นคือบุ๊กไปเล่น X ไงแล้วบุ๊กมันมีบุ๊กอะตั้งชื่อโพบุ๊กก็เป็นโพแม่ลำดวนก็คือเป็นโพแม่ใช่แล้วมันก็แบบมีคนแบบว่าเฮ้ยแล้วโพแฟนล่ะคืออะไรบุ๊กก็ลำดวนละกันโพพี่ก็บุ๊กลืมแล้วบุ๊กตั้งไปเป็นโพแฟนก็ทองกวาวอะไรอย่างเงี้ยและลำยองคือลำยองนี่คือจริงๆแล้วบุ๊กไว้เรียกแบบว่าโพแฟนนั่นแหละแต่เป็นแฟนแบบเข้าหาแฟนแบบเข้าหาหน่อยแฟนแบบแฟนแบบสู้ตลกอะตลกใช่ตลกโอเคเก็ตแล้วโอเคคุณไมล์ลำยองวันนี้เตรียมเอเซอะไรมาฝากทั้งสองคนความในใจอะไรไหมมีไหมฮะมีค่ะก็ขอบคุณทั้งพี่ฟอสพี่บุ๊กนะคะที่ทำให้มีแพชชั่นในการกลับมาจับกล้องถ่ายรูปอีกครั้งนะคะก็ดีใจมากๆที่ได้กดชัตเตอร์รอยยิ้มหน้าหล่อๆเท่ๆหรือว่ารูปน่ารักนะคะแล้วก็อยากให้ทั้งคู่เอนจอยกับการใช้ชีวิตเยอะๆทำอะไรไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะเพราะว่าตอนนี้เราในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งก็เห็นพัฒนาการจากตั้งแต่แฟนเดย์ที่เริ่มเต้นเริ่มร้องกันแบบเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะจนมาถึง LL อย่างล่าสุดอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าทั้งคู่พัฒนาเก่งมากๆแล้วก็อยากให้ทั้งคู่เก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะพวกเราก็พร้อมที่จะซัพพอร์ตทั้งคู่ค่ะแล้วก็อยากถามฟอร์ดบุ๊กวันนี้ว่าวันนี้ยิ้มกว้างกันหรือยังคะยิ้มกว้างเลยค่ะลูกยิ้มไปหลายตลบแล้วนะวันนี้ยิ้มไปหลายรอบแล้วครับขอบคุณขอยิ้มหวานๆได้ไหมคะได้สิครับ1 2 3เดี๋ยวไปดูย้อนหลังแล้วพี่มายิ้มยังครับพี่มายิ้มยังครับยิ้มไม่หยุดแล้วเนี่ยติดโทรติดอยู่ตอนนี้กลัวยิ้มไม่แถมน้ำตาตื้นไปแล้วค่ะคุณมายนี่มีหลายคนอิจฉานะมีคนนึงเขาแบบพิมพ์มาขิงว่าเขาเป็นแฟนบุ๊กแต่เขาเป็นลำเคนบุ๊กตั้งชื่อเยอะมากตอนนี้บุ๊กลืมมีลำเคนด้วยมีลำเคนด้วยลำเคนงงไปหมดแล้วตอนนี้หลายโพต้องกับลำยองกันนะคะโอเค2 คนมีอะไรอยากจะบอกพี่มาอีกสักทีนึงไหมคะ
ครับผมก็ขอให้มายนะครับมีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดก็สมหวังเอาเป็นว่าปีใหม่นี้ถ้าจะทำอะไรก็ขอให้ตั้งใจแล้วขอให้ได้นะครับปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีครับขอให้มีความสุขตลอดเวลาอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ออกไปนะครับผมแฮปปี้เลิฟครับ ขอขันน้ำมนต์ให้ จริง หลวงพ่อด้วย หลวงพ่อดูมีแบบเหมือนเป็นแหล่งคำอวยพรอยู่ในหัวเต็มไปหมดอ่ะ พี่บุ๊กอ่ะ ครับผมก็เป็นเพื่อนเนาะใช่ไหมก็ขอให้มายมีความสุขในทุกๆวันนะครับแล้วก็ยิ้มกว้างๆทุกๆวันเยอะๆนะครับวันไหนเจอเรื่องไม่ดีก็ขอให้คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตนะครับผมแล้วก็อย่ากดดันตัวเองเช่นกันนะครับสู้ๆครับ โอเค มายขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รักนะจ๊ะจุ๊บ อุ้ยเมื่อกี้เขาบอกรักเหรอ ใช่เมื่อกี้เขาพูดรัก ขอโทษไมค์ขอโทษ ขออภัยค่ะ รักเหมือนกันนะครับ วันนี้ #ForcebookX Fandom Live ติดอันดับ 3 ของประเทศด้วย โอ้ยขอบคุณแฟน เย้ ๆทุกๆคนนะคะ ค่ะ ครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ให้น้องๆฝากซีรีส์แล้วก็ฝากเพลงประกอบที่ร้องด้วยกันด้วย ครับผม ได้เลยใช่ไหมฮะ ได้เลยครับ ครับผม ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับสายรหัสเทวดานะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 นนะครับทางช่อง GMM25 ครับผมแล้วก็ดูที่ไหนอีกครับบุ๊ก ดูพร้อมกันทั่วโลกครับผมเวลา 20:30 เหมือนกันครับที่ GMMTV Official ครับ YouTube ครับผมใช่แล้วก็ฝากเพลงผู้ร้ายปากแข็งด้วยนะครับ OST ของซีรีส์พวกเรานะครับแล้วก็มีวันนี้ Perfect ด้วยครับเป็นเพลงรวมของ6คนครับผม ครับ แล้วก็ฝากทุกๆคนในซีรีส์ด้วยครับผมอยากให้ทุกคนติดตามทุกๆ EP ไปเรื่อยๆครับ เรามีกัน 24 EP เลยเนาะ ใช่ครับ โอ้ก็คือฟินกันยาวๆเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆมากๆ ขอบคุณนะคะ ดีใจที่ได้เจอนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะ ดีมากครับขอบคุณมาก มาอี ค ก รับ มาอีก ใช่ เนาะซีรีส์เรื่องหน้า ใช่ หรือก็อาจ ข จะ อ เป็น แค่ แบบ พี่แนนชวนมาอยู่แล้วครับ เฮ้ยบ้าใครจะไม่ชวน จริง มาได้ตลอดแหละ วิ่งมาเล่นได้ทุกวันด้วย มารอบที่แล้วนี่ขอบคุณรายการนี้มากๆ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ผมนี่ลุกเก่าผมนี่ติด ห ท ล่อ วิต มากจริงนี่ ลูกแดดดี้เหรอ ที่ใส่แว่นใช่ไหม ซื้อแว่นแล้วเดี๋ยวเราซื้อ เป็นไวรัล ปีนี้ผมน่าจะใส่แว่นมาเนาะเดี๋ยวปีหน้าดีกว่า ได้ดิ ต้องเจอกันปีหน้าเลยเหรอ ปีหน้าบุ๊กเจาะ อีก2 เดือนไง เจาะนี่เจาะนี่สัก แล้วคุณจะเป็นลำอะไร แล้วก็คุณทำเสร็จปุ๊บห้อง 1เรียนเชิญ ลำเลี้ยงหมู ครับห้อง 1เรียนเชิญครับห้อง 1เรียนเชิญ โอเค วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลย ขอบคุณนะลูก ขอบคุณ แฟ ครับ นๆ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่พฤหัส ส่งจบสักที ห ไหม น้านะคะ เรายังเฉลยไม่ได้ใช่ไหมว่าพฤหัสหน้าเป็นใคร เราพูดไปแล้วนี่ อ๋อเหรอ บอกได้แล้ว โอเค วีคหน้าก็จะเป็นค่ายเดียวกัน วีคหน้าจะ ผู้หญิง เป็น ผู้ชายครับ เป็นผู้หญิง อ๋อ กำลังมามากๆช่วงนี้ อืม อ่ะเดี๋ยวให้ลุ้นเล่นๆ